예, 오늘 사무엘상 17장 읽겠습니다. ครับวันนี้จะดูใน1ซามูเอลบทที่17นะครับ 31절부터 40절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่31จนถึงข้อที่40นะครับ1ซามูเอลบทที่17นะครับตั้งแต่ข้อที่31ถึง40นะครับเมื่อเขาทั้งหลายได้ยินคำที่ดาวิดพูดเขาทั้งหลายก็เล่าความให้ซาอูลทราบซาอูลจึงใช้คนให้มาตามดาวิดก็ทูลซาอูลว่าอย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้และซาอูลกล่าวแก่ดาวิดว่าเจ้าไม่สามารถที่จะไปสู้รบกับชายฟิลิสเตียคนนั้นดอกเพราะเจ้าเป็นแต่เด็กหนุ่มและเขาเป็นทหารชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วแต่ดาวิดทูลซาอูลว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดาและมีสิงหรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูงข้าพระบาทก็ไล่ตามฆ่ามันและช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมันถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาทก็จับหนวดเคราของมันและทุบตีมันจนตายผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงและหมีนั้นมาแล้วคนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่งด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงและจากขยุ้มเท้าของหมีจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่าจงไปเถิดและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้าแล้วซาอูลก็ทรงเอาเครื่องอาวุธของพระองค์สวมให้ดาวิดและทรงสวมหมวกทองสำริดบนศีรษะของเขาและสวมเสื้อเกราะให้เขาและดาวิดก็คาดดาบทับเครื่องอาวุธเขาลองเดินดูก็เห็นว่าใช้ไม่ได้เพราะเขาไม่ชินและดาวิดจึงทูลซาอูลว่าข้าพระบาทจะสวมเครื่องเหล่านี้ไปไม่ได้เพราะว่าข้าพระบาทไม่ชินดาวิดจึงปลดออกเสียแล้วจึงถือไม้เท้าไว้และเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้5 ก้อนจึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขาในถุงของเขามีมือถือสลิงอยู่ท่านก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียคนนั้น 예, 저는 요새 이제 글로벌 캠프 준비하는데 마음이 이제 많이 가고 있습니다. ครับช่วงนี้จิตใจของผมเนี่ยก็จะไปทางด้านเตรียม Global Camp นะครับ 특히 이번에 이제 지금 장소에 대한 문제가 많이 있는데 โดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องสถานที่ 이제 담마사 대학교에서 이제 우리가 하기로 하고 이제 모든 걸 준비를 거의 다 했는데요. เราได้เตรียมเกือบทุกอย่างเพื่อที่จะไปจัดที่มอธรรมศาสตร์ 2주 전에 이제 장소를 취소를 한 거죠. แต่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนก็ได้ยกเลิกสถานที่ครับของเรา 그때부터 이제 우리는 이제 여러 가지 이제 복잡한 이제 생각에 이제 빠지게 되었는데 ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็พวกเราก็มีความคิดที่ซับซ้อนเนี่ยก็จมอยู่ในนั้น 그래서 이제 제가 월요일 날은 저번 주 벌써 일주일이 너무 지났네요. ก็นี่ก็ผ่านมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ 타이 이쁜 실내 체육관에 가서 이제 봤는데 ก็ไปดูสถานที่ที่ไทยญี่ปุ่น 이제 체육관이 2개의 동이 있습니다. แล้วสนามกีฬาที่นั่นเนี่ยก็จะมีสองที่ก็คือสองหอครับ 농임하고 농임성하고 2개가 있는데요. คือมันก็จะมีโรงยิม2 อันนะครับ 2개 우리가 다 써야 되는데 แล้วเราจะต้องใช้ทั้ง2 อันเลย 제
이제 그거 두 개를 다 빌리려고 하니까 이제 능남바가 넘게 이제 들어가는 건데. พอจะยืมทั้งสองอันนี้เนี่ยมันก็ใช้เงินมากกว่า1 ล้านบาท 근데 더 문제는 이제 뭐냐면 거기에 뭐 버스를 적어도 한꺼번에 된다면 6, 70대를 돼야 되는데 แล้วปัญหาที่มันมากยิ่งกว่านั้นก็คือ ถ้าเราจะเอารถบัสไปจอดเนี่ยก็ต้องจอดทีเดียวอย่างน้อย 6-70 คัน 그렇게 될 수 있는 주차장도 없고 มันก็ไม่ได้มีลานจอดรถที่จะทำอย่างนั้นได้ 또 이제 길거리 대어놓고 학생들이 탄다 해도 이제 1차선밖에 안 되기 때문에 뒤에 있는 차들이 계속 기다리게 하니까 서로 불안한 거죠. แล้วต่อให้จอดตรงถนนแล้วให้นักเรียนขึ้นนักศึกษาขึ้นเนี่ยมันก็จะมีแค่เลนเดียวครับก็เลยมันจะเป็นปัญหาและทำให้รู้สึกไม่สบายใจครับ 그렇게 하기가 어려운 상황인 거죠. มันอยู่ในสภาพที่จะทำอย่างนั้นยากครับ 두 개를 하니까 이제 그 큰 홀에는 뭐 5천 명도 들어갈 수 있는 큰 홀이니까 เพราะว่าก็มันจะมีโรงยิม2 อันครับแล้วยิมอันหนึ่งก็จะใหญ่ถึงกับจุคนได้ 5,000 คน 그런 어떤 문제는 없는데 มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในยิม 차 버스 되는 문제가 이제 크니까 แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องการรถบัสหรือรถพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ 제가 이제 월요일 날 보고 아무리 생각해도 거기서 하기가 어려운 거예요. แล้ววันจันทร์ไม่ว่าผมจะดูยังไงก็รู้สึกว่าจะจัดที่นั่นก็คงยาก 그래서 이제 목요일 날은 이제 JJ몰에 가서 봤는데 เพราะฉะนั้นในวันพฤหัสก็เลยไปที่ JJ Mall 3,000명 정도 이제 수용할 수 있다고 해서 가 봤는데 เขาได้บอกว่าสามารถจุคนได้ 3,000 คนแล้วลองไปดู 뭐 그것은 자리가 뭐 통로 같은 게 없이 의자를 깔았을 때 그렇게 가능할 수는 있는데 คือมันสามารถจัดแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อจัดเก้าอี้โดยที่ไม่มีทางเดินเลย 근데 이제 통로 이렇게 있고 그렇게 이제 의자를 깔면 2,500명밖에 못 들어가는 거예요. แต่ถ้ามีทางเดินแล้วก็ปูเก้าอี้เนี่ยก็สามารถปูได้แค่ประมาณ 2,500 ครับ 그러면 이제 적어도 4,000명이 온다면 ถ้าอย่างนั้นถ้าคนมาอย่างน้อย 4,000 คน 1,500명을 어디 가서 앉아서 어떻게 봅니까? งั้น 1,500 คนจะไปอีก 1,500 คนเนี่ยจะไปนั่งที่ไหนและจะดูยังไง 그것도 안 되는 거죠. มันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อีก 그런 거 생각하니까 막 머리가 이제 빠개질 것처럼 아프는 거죠. พอคิดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็รู้สึกปวดหัวมากเหมือนหัวจะแตกครับ 그런 것도 문제지만은 그 시내에서 하니까 이제 그런 많은 호텔을 얻어야 되는데 แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันจัดในตัวเมืองถ้าจะจัดที่นั่นเนี่ยก็ต้องหาโรงแรมครับ 그 많은 호텔을 얻기가 너무 어렵고요. แล้วการหาโรงแรมหรือที่พักที่มากมายขนาดนั้นเนี่ยมันยากครับ 또 이제 가격도 비싸기 때문에 แล้วราคาก็ค่อนข้างแพงมากด้วย 우리가 이제 받은 회비로는 도저히 불가능한 거죠. แล้วค่าลงทะเบียนที่เรารับนักเรียนนักศึกษามาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมดครับ 하여튼 그런 문제도 이렇게 있었고 มันก็มีปัญหาส่วนเหล่านี้ด้วย 이제 내일 이제 그라시아스 합창단 이제 무대 감독 또 지휘자 음향 세 분이 이제 와서 현장을 본다는 거죠. แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีทีมของกราเชียสครับไม่ว่าจะเป็นทีมเวทีหรือทีมเสียงอะไรอย่างนี้ก็คือจะมาดู 그분들이 오시면은 정확히 지금 우리가 장소가 정해지지 않는데 보여줄 수가 없는 거죠. พวกเขามาดูแต่สถานที่ของเรามันไม่ได้มีอะไรให้เขาดูไม่ได้มีอะไรให้เขาดูครับ 그래 이제 음향팀에서 이제 온다고 하니까 แล้วพอทางทีมเครื่องเสียงบอกว่าจะมา 한국의 이제 강릉교회 지역장 이제 우리 동남아시아 모든 것을 담당하는 박예진 목사님한테 말씀을 드리니까 แล้วพอไปบอกกับอาจารย์พากีจินที่ดูแลเอเชียอาคเนย์ของเราทั้งหมด 목사님도 오신다는 거죠. อาจารย์บอกว่างั้นอาจารย์จะมาด้วย
목사님만 오시는 게 아니고 แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้มาคนเดียว 다른 목사님 두 분을 더 모시고 ก็พาอาจารย์อีกสองท่านมาครับ 세 분이 오신다는 거예요. บอกว่าจะมาสามท่าน 그렇게 해서 이제 지금 한국에서 내일 오시는 분들이 6분이 이렇게 오시는데 กลับกลายเป็นว่าผู้ที่จะมาจากเกาหลีพรุ่งนี้เนี่ยมีอยู่6ท่านแบบนี้ครับ 6분이 오려면은 비행기 값만 해도 뭐 다 합치면은 능센 하문바가 정도 되는데 ถ้า6คนจะมาเนี่ยแค่ค่าตั๋วเครื่องบินรวมแล้วก็ประมาณ 150,000 ครับ 그렇게 많은 돈을 들여서 이 장소 보러 오는데 ใช้เงินมากมายขนาดนี้เพื่อจะมาดูสถานที่ 장소를 보여줄 데가 없는 거예요. แต่ไม่มีสถานที่ที่จะให้เขาดูครับ 막 그것도 이제 복잡하고 เรื่องนั้นเองก็รู้สึกมันวุ่นวายมาก 그래서 이제 제가 박예진 목사님한테 목요일 날 전화를 드렸어요. วันพฤหัสผมก็เลยโทรไปหาอาจารย์ภาคิจินครับ 비행기표 끊으셨습니까? ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือยังครับ 아 끊었어요. อ๋อซื้อแล้ว 그러면 보내주세요. งั้นขอตั๋วหน่อยครับขอ 근데 ดูไฟล์หน่อยครับ 목요일 날 왔다가 월요일 날 가신다는 거죠. แล้วเป็นไฟล์ที่มาวันพฤหัสแล้วกลับวันจันทร์ 내일 오셨다가 일요일 날 예배 보고 월요일 날 가신다는 거예요. มาพรุ่งนี้แล้วนมัสการแล้วกลับวันจันทร์ 근데 또 문제가 또 뭐가 있냐면 และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ 지금 이제 중국 유스 캠프를 중국 교회에서 하고 있어요. ตอนนี้ทางจีนเนี่ยกำลังจัดยูสแคมป์อยู่ครับ 근데 거기에 이제 어떤 분이 강사로 오셨느냐면 แล้วก็มีผู้บรรยายมาครับ 이제 아프리카 선교사님 그 짐바브웨 이제 심재원 목사님이 오셨는 거예요. มีมิชลีจากแอฟริกาจากซิมบับเวครับก็คือมิชลีชิมเจยุนมาครับ 그분이 이제 금요일 날까지 거기서 말씀을 전하고 แล้วอาจารย์ท่านนั้นก็จะสอนบรรยายที่ฝั่งนั้นจนถึงวันศุกร์ 오늘하고 내일 새벽까지 아니 모레 새벽에 이제 그 유스 캠프가 끝나요. แล้ววันศุกร์ตอนเช้ายูสแคมป์จะจบครับ 그러면 이제 그분이 우리 방콕교회를 오신다고 그랬단 말이에요. แล้วพอจบเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาที่โบสถ์กรุงเทพของเราที่นี่ 이제 그분이 오셔가지고 또 이제 말씀을 전하기로 약속을 서로 나오고 했는데 ก็สัญญากับผมว่าเขาจะมาและมาสอนพระคำที่นี่ 그래서 이제 토요일 일요일 날은 우리가 간이 집회를 생각하고 이제 제가 준비하고 있는데 แล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็กำลังจัดเตรียมงานคล้ายๆงานอบรมย่อยอะไรประมาณนี้อยู่ครับ 근데 박이진 목사님 계시니까 แต่อาจารย์ภาคิจินอยู่ 그 심재원 선교사님 말씀 전하기가 무척 부담스러운 거예요. งั้นอาจารย์ชิมเจยุนจะสอนพระคำจะรู้สึกหนักใจมากครับ 아마 심재원 선교사님 나 못 전하니까 박이진 목사님 전하십시오. อาจารย์ชิมเจยุนก็คงจะบอกว่าอ๋อฉันสอนไม่ได้หรอกให้อาจารย์ภาคิจินสอนดีกว่า 그러면 이제 또 서로 곤란한 거예요. งั้นทั้งสองฝ่ายก็จะรู้สึกเกรงใจกันแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 자, 이런 상황이 이제 일이 벌어져 가지고 มันกลับกลายเป็นเรื่องแบบนี้ 아이 목사님 한 달 전에 제가 심재훈 선교사님하고 약속했습니다. อ๋ออาจารย์ครับผมได้สัญญากับมิชลีชิมเจยุนมาไปเมื่อ1 เดือนก่อนครับ 여기 금요일 날 오셔가지고 월요일 날 가기로 했습니다. สัญญาว่าจะมาวันศุกร์แล้วจะกลับวันอาทิตย์ 그래? 그러면 나 오지 말라는 얘기네. เอาเหรองั้นหมายความว่าไม่ต้องให้ฉันมาใช่ไหม 그럼 안 갈게 그러는 거예요. อาจารย์ก็บอกว่างั้นไม่ไปก็ได้ 아니 그게 아니고요. ผมก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่แบบนั้นครับ 아니 목사님 오셔야죠. อ๋ออาจารย์ต้องมาครับ 오셔야 이 장소 문제도 결정을 해야 될 게 있는데 ต้องมาถึงจะต้องมาดูสถานที่แล้วต้องเลือกสถานที่ 아니 그렇게 전화를 하시고 끊어버리시는 거예요. ก็โทรคุยกันแบบนี้แล้วก็วางสายไปเลยครับ 진짜 그런 때는 무척 난감해요. ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ 제가 인위적으로 한 것도 아니고 เพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมทำด้วยอะไรด้วยตัวผมเอง 그렇게 약속이 됐다는 것을 말씀을 드린 것밖에 없는데 ผมก็แค่อธิบายกับอาจารย์ไปว่าคือได้คุยสัญญากันแบบนั้น 그 말씀 드리니까 이제 목사님이 그럼 안 오신다는 거예요?
พอพูดไปอย่างนั้นอาจารย์บอกว่าจะไม่มา 아, 그러시면 안 됩니다. 오셔야 됩니다. อ๋ออาจารย์ไม่ต้องมานะครับ 그러면 일찍 좀 오시면 될 것 같은데 ผมก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์มาเร็วกว่าเวลานั้นได้ไหม 수요일 날 오시면 안 되겠습니까? มาวันพุธได้หรือเปล่า 아, 보고 เดี๋ยวดูก่อน 비행기표가 있는지. ว่ามีตั๋วไหม 그러고 이제 전화를 끊으셨는데 แล้วก็วางสายไป 금요일 날 연락도 없고 แล้ววันศุกร์ก็ไม่ได้ติดต่อมา 토요일 날 제가 연락을 드리니까 แล้วพอวันเสาร์ผมติดต่อไป 지금은 교제 중이니까 교제 끝나면 연락할게. ตอนนี้กำลังสามัคคีธรรมอยู่ เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วจะโทรไป 하루 종일 기다리는 연락이 없어요. รอทั้งวันก็ไม่ได้ติดต่อมา 일요일 날은 이제 저도 바쁘니까 วันอาทิตย์ผมเองก็ยุ่งด้วย 전화할 시간이 없었어요. ก็ไม่มีเวลาจะโทร 월요일 날 연락을 주겠지. เดี๋ยววันจันทร์อาจารย์คงโทรมา 그래서 제가 이제 월요일 날 연락을 했는데 แล้ววันจันทร์ผมก็โทรไป 전화를 안 받아요. แต่อาจารย์ไม่รับครับ 오전에 했다가 ก็โทรไปช่วงเช้า 오후에 또 했는데 แล้วช่วงบ่ายก็โทรอีก 전화를 안 받아요. แต่ก็ไม่ได้รับสาย 아, 마음이 상하셨는구나. อ๋ออาจารย์รู้สึกเหมือนใจเสียหรือเปล่า 안 오시려고 마음을 정하셨구나. อ๋ออาจารย์ตัดสินใจจะไม่มาหรือเปล่า 막 그거 생각하니까 또 이제 골치 아파요. พอนึกถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกปวดหัวอีกครับ 이 장소 문제도 있고 여러 가지 문제 있는데 목사님까지도 그러시니까 เพราะว่ามันก็มีปัญหาเรื่องสถานที่มีปัญหาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีปัญหาเรื่องอาจารย์เข้ามาอีก 근데 이제 비행기 표를 하나 또 보내주는데 แล้วก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาอันหนึ่งครับ 이번 주는 안 오고 이제 행사 때만 오시겠다는 거죠. บอกว่าจะไม่มาอาทิตย์นี้แล้วจะมาช่วงวันงานอย่างเดียว 뭐 이제 안 오기로 결정을 한 건가? อ๋อหมายความว่าตัดสินใจจะไม่มาแล้วใช่ไหม 저녁 때 늦게 이제 목사님 연락 왔어요. แล้วตอนเย็นเลยครับอาจารย์ก็ติดต่อมาครับ 아, 내가 아파가지고 อ๋ออาจารย์ก็โทรมาบอกว่าอ๋อฉันป่วยพอดี 병원에 갔다 와가지고 แล้วก็ไปโรงพยาบาลมา 전화를 못 받아서 미안하다. ขอโทษที่ไม่ได้รับสาย 근데 너무 아파가지고 이번엔 못 갈 거야. แล้วก็บอกว่าแต่ฉันป่วยมากครั้งนี้คงไปไม่ได้ 그리고 이제 월요일 날 전화를 이제 서로 끄는 건데. แล้ววันจันทร์ก็เลยโทรคุยกันเสร็จแบบนั้นครับ 그리고 이제 어제 이제 다른 큰 장소를 하나 봤는데 แล้วเมื่อวานก็ไปดูสถานที่ที่ใหญ่ที่หนึ่งครับ 장소는 큰데 สถานที่ใหญ่ครับ 아카데미 할 장소가 없어요. แต่ไม่มีที่ที่จะจัดอะคาเดมี่ครับ 뭐 이제 부스 컬처 부스도 세울 만한 장소도 없고 แล้วก็ไม่มีสถานที่ที่มันจะมีที่จะจัดบูธ culture หรืออะไรอย่างนี้ 하여튼 JJ몰보다도 배가 커가지고 뭐 4,000명도 들어갈 수 있는 거라. ยังไงก็ตามครับมันใหญ่สถานที่เนี่ยมันใหญ่กว่า JJ Mall เท่าตัวเลยครับคือคนจุได้ประมาณมากกว่า 4,000 คนครับ 근데 거기서 할 거 생각하니까 แต่พอคิดว่าจะไปจัดที่นั่น 그것도 이제 복잡한 거예요. มันก็รู้สึกปวดหัวอีกครับ 야, 오후에 행사를 하려고 하면은 어디 뭐 학생들이 갈 데가 없어요. พอจะจัดกิจกรรมช่วงบ่ายนักศึกษาไม่มีที่ไปครับ 뭐 이제 그라시아스가 오면은 그 행사장에서 리허설 한다고 시간을 그 장소를 빼줘야 되는데 ถ้ากราเชียสมาเนี่ยก็ต้องให้สถานที่ที่จะให้กราเชียสเรียวโซ 그것도 생각하니까 막 복잡하고 พอนึกถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกซับซ้อนมากครับ 저는 이제 어떤 때는 그래요. บางทีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ 복잡하면 เมื่อตอนที่ซับซ้อน 아예 모르겠다. เฮ้ยไม่รู้แหละ 잠이나 자자. นอนดีกว่า 그래서 어제는 좀 일찍 잤어요. เมื่อวานก็เลยนอนไปเร็วครับ 아침에 새벽에 일어났는데 แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมา 안 되겠다. อ๋อไม่ได้แล้วแหละ 전화를 해가지고 โทรไปดีกว่า 박예진 목사님한테 전화를 해가지고 โทรไปหาอาจารย์ภาคีจิน 땡깡을 써야 되겠다. อ๋อต้องไปเหมือนไปตื้อดีกว่า 저기 박예진 목사님 안 오시면 우리 캠프 안 하겠습니다. ถ้าอาจารย์ภาคีจินไม่มาเราจะไม่จัดแคมป์อะไรอย่างนี้ครับ 그렇게 이제 마음을 딱 정하고 ก็ตัดสินใจแบบนี้ครับ 전화를 했는데 แล้วก็โทรไป 안 받아요. อาจารย์ก็ยังไม่รับครับ 그러니까 막 더 답답하잖아요.
มันก็รู้สึกอึดอัดมากไปอีกครับ 이런저런 막 이 처리돼야 될 문제들이 이렇게 많이 있는데 คือมันก็มีหลายเรื่องที่มันจะต้องจัดการ 이걸 이제 결정을 어떻게 해야 될지 나도 잘 모르겠는 거예요. ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะตัดสินใจยังไง 아, 그러다가 이제 어제 잠을 자기 전에 제가 한 가지 생각났던 게 있어요. แล้วเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาได้ครับ 아이고 여기 동남아시아에 있는 목사님들 중에 한 명을 불러야 되겠다. จะต้องเรียกอาจารย์สักท่านที่อยู่ในเอเชียคเนย์นี้มาดีกว่า 베트남의 선교사님한테 먼저 전화해가지고 ก็เลยโทรไปหามิชชันนารีที่เวียดนามก่อนครับ 이런 문제가 있으니까 ตอนนี้มีปัญหาแบบนี้ 목요일 날 오십시오. วันพฤหัสมานะครับ 그래 이제 전화를 이제 끊고 하여튼 제가 전화를 드리고 이제 그냥 잔 건데 คือโทรไปอย่างนั้นแล้วผมก็นอนไปครับ 네, 아침에 이제 잠자고 일어나니까 이제 그 목사님은 표를 끊었다고 이제 연락이 왔어요. พอตื่นเช้ามาเนี่ยอาจารย์ก็ติดต่อมาว่าซื้อตั๋วแล้ว 그러면 이제 막 손님들이 내일 몰려오고 กลับกลายเป็นว่าพรุ่งนี้ก็มีแขกอยู่ดีก็มากันเยอะมากเลยครับ 근데 이제 이걸 어떻게 결정을 해야 될지를 모르겠는 거예요. แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี 그래도 오늘은 막 제가 불안한 거예요. วันนี้ผมก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ 뭘 해도 이제 일이 잘 안 잡히는 거죠. จะทำอะไรก็เหมือนทำไม่ค่อยได้ครับ 이걸 어떻게 결정을 해야 될지. จะตัดสินใจอะไรยังไงดี 자, 하여튼 그렇게 제가 오늘 오전에는 좀 염려, 근심 이런 생각 속에 제가 빠져 있었는데 ยังไงก็ตามครับวันนี้ตอนเช้าก็จมอยู่ในความกังวลอะไรอย่างนี้ในความคิดแบบนี้ 제가 ครับ 오전에 갖는 마음 하나는 แต่ใจหนึ่งที่ผมมีในตอนช่วงเช้าก็คือ 이게 내 일이 아니잖아. แต่งานนี้ไม่ใช่งานของผม 내가 염려해야 될 일이 아니잖아. มันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องกังวล 또 내가 염려한다고 해서 이게 해결될 문제도 아니잖아. แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ผมกังวลแล้วมันจะแก้ไขได้ 중요한 건 이거 뭐예요? สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ 이게 하나님의 일인데 เป็นงานของพระเจ้า 하나님이 책임져 줘야지. พระเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ 내가 모든 일을 책임질 만한 능력도 없고. ผมก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง 자, 우리가 신앙생활을 하다가 보면요. เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 어떤 생각에 빠질 때가 있냐면 จะมีตอนที่เราจมอยู่ในความคิดไหนครับ 이 문제를 하나님이 도와주실까? พระเจ้าจะช่วยปัญหานี้หรือเปล่า 이런 생각을 하면 เมื่อตอนที่คิดแบบนี้ 막 머리가 아프고 จะรู้สึกปวดหัว 어떤 때는 막 힘이 쭉 빠져요. บางทีจะรู้สึกหมดแรงไปเลยครับ 자, 여러분도 그럴 때가 있어요. ทุกท่านเองก็จะมีตอนแบบนี้ใช่ไหมครับ 이 일을 내가 이런 일을 하는데 ฉันจะทำงานแบบนี้แบบนี้ 하나님이 이 일을 해결해 주시겠나? พระเจ้าจะแก้ปัญหานี้ให้ฉันหรือเปล่า 하나님이 나를 พระ 지켜주시겠나? เจ้าจะปกป้องฉันหรือเปล่า 그거에 대한 확실한 믿음이 없으면 เมื่อตอนที่มันไม่ได้มีความเชื่อในสิ่งนี้อย่างชัดเจน 절망에 빠지게 돼요. จะจมอยู่ในความสิ้นหวังครับ 저도 이런저런 일을 이렇게 제가 준비하다가 ผมเองเมื่อตอนที่เตรียมงานโน่นนี้นั่น 막 이 문제가 막 서로 이렇게 얽히면은 เมื่อตอนที่มันพัวพันซับซ้อน 막 마음도 복잡해지고 머리도 아프고 จิตใจก็จะซับซ้อนด้วยและปวดหัวด้วย 자 이제 하나님을 믿고 사는 사람하고 믿지 않는 사람의 어떤 차이가 뭘까? ความแตกต่างระหว่างผู้ที่เชื่อในพระเจ้าและไม่เชื่อในพระเจ้าคืออะไรครับ 하나님을 믿지 않는 사람들은 ผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า 문제가 생기면 เมื่อเกิดปัญหาขึ้น 문제에 빠져가지고 จะจมอยู่ในปัญหา 못 나오는 거예요. และออกมาไม่ได้ครับ 만약에 내가 하나님이 내게 없다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับผม 나는 이제 그런 생각 속에 빠져가지고 ผมก็คงจะจมอยู่ในความคิดเหล่า 내가 นี้ 거기서 못 나오는 거예요. แล้วออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ครับ 목사님이 나를 미워하나? หรือว่าอาจารย์เกลียดผมหรือเป 내가 ล่า 너무 건방지게 말을 หรือ 했나? ว่าผมพูดกับอาจารย์ไปแบบจองหองหรือเปล่า 내가 좀 싸가지가 หรือ 없나? ว่าผมไม่มีมารยาทหรือเปล่า 이런 저런 생각하니까 เมื่อตอนที่คิดโน่นนี่นั่น 내가 그때 그렇게 말을 안 해야 되나? ตอนนั้นผมไม่น่าพูดอย่างนี้หรือเปล่า 이런 어떤 저런 생각도 이제 들어지는 거죠. มันก็มีความคิดหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น 자, 하여튼 이런 저런 문제가 있을 때 ยังไงก็ตามครับเมื่อตอนที่มีปัญหาหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น 그때 담마사한테
정확히 계약을 좀 하고 어떻게 해야 되는 거 아니었나? ตอนนั้นที่ธรรมศาสตร์น่าจะต้องเซ็นสัญญาอย่างชัดเจนตอน 우리가 นั้นน่าจะ 그 ต้องไป 사람 ทำอย่างนั้น 말만 หรือเปล่า 믿었는 거 아니야? เราเชื่อแต่คำของคนนั้นเหรอ 아니 저번에 2013년 전엔 방콕대학교는 계약해도 취소했는데 뭐 อย่างมหาลัยกรุงเทพเนี่ยขนาดเซ็นสัญญาเขายังยกเลิกเลย 계약 자체가 중요한가? เซ็นสัญญามันสำคัญเหรอ 하여튼 이런저런 어떤 생각에 제가 이제 복잡해질 때가 있습니다. ยังไงก็ตามครับมันจะมีตอนที่จิตใจมันวุ่นวายเพราะความคิดโน่นนี่นั่น 근데 내가 하나님을 믿는다는 것은 뭘 말하는 건가? แต่การที่ผมเชื่อในพระเจ้ากำลังพูดถึงอะไรครับ 하나님, 내가 이런 문제가 생겼는데 มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นครับ 하나님이 나한테 그래 그 일은 네가 알아서 해 พระเจ้าบอกว่าอ๋อเรื่องนั้นเธอก็จัดการเองละกัน 이렇게 하나님이 나에게 말씀한다면 ถ้าพระเจ้าตรัสกับผมแบบนี้ 내가 하나님을 믿을 필요도 없는 거죠. ผมก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้า 하나님은 그런 분이 아니죠. แต่พระเจ้าไม่ใช่ผู้แบบไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เป็นแบบนี้ 내가 불성실할 때도 있고 ก็มีทั้งตอนที่ผมไม่สัตย์ซื่อก็มี 잘못할 때도 있는데 มีตอนที่ทำผิดก็มี 그걸 책임져 주시는 분이 하나님 아닌가? แต่ผู้ที่รับผิดชอบนั้นคือพระเจ้าไม่ใช่หรอ 나는 그런 실수를 했을 때 내가 책임질 만한 능력이 없는데 เมื่อตอนที่ผมทำความผิดพลาดเหล่านี้ ผมไม่มีความสามารถที่จะรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ 하나님이 그 문제를 책임져 주시는 분이 하나님이니까 이런 때 내가 하나님 믿고 사는 거 아닌가? แต่เวลาแบบนี้ก็เป็นพระเจ้าที่รับผิดชอบแล้วก็เลยใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในพระเจ้าไม่ใช่หร 쉽게 อ 얘기하면 ทายพูดง่าย 이런 일을 하나님이 책임져 주시지 않는다면 내가 하나님을 믿을 필요가 없는 거죠. ๆถ้าพระเจ้าไม่รับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ ผมก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้าครับ 내가 하나님을 믿는다는 것은 การที่ผมเชื่อในพระเจ้า 어떤 문제가 있을 때 เมื่อตอนที่เกิดปัญหา 하나님이 책임져 줄 것을 믿는 것이 내가 하나님을 믿는 건데 การเชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบนั่นคือการที่ผมเชื่อในพระเจ้าครับ 내가 어떤 문제가 생겼는데 แต่ผมเกิดปัญหาอะไรขึ้น 하나님이 나한테 네가 알아서 해라고 하나님이 나에게 그렇게 말하실 거라고 내가 믿는다면 ถ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าบอกกับผมว่าเธอจัดการเอง 그건 내가 하나님을 믿어야 될 믿고 섬겨야 될 필요성이 없는 거죠. นั่นคือหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้านั่นเอง 그건 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 하나님은 절대로 내가 문제가 생겼을 때 나보러 책임지라고 하시는 분이 아니라는 거죠. เมื่อตอนที่เกิดปัญหาขึ้นพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ให้ผมจัดการเองครับ 내게 일어나는 모든 문제 ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผม 누 거예요? เป็นของใครครับ 하나님의 것이에요. เป็นของพระเจ้าครับ 그러면 하나님의 것이면 하나님의 능력으로 해결할 거 아니시냐? ถ้าเป็นของพระเจ้างั้นพระเจ้าก็จะใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแก้ปัญหาไม่ใช่หรอ 하여튼 지금 뭐 이제 옛날 우리가 한 달 전에 탐바사 거기 장소에서 할 거 생각하고 그 주위에 숙소를 계약해 놓은 게 있는데 ยังไงก็ตามครับก็มีที่พักที่เราคิดว่าจะจัดที่มอธรรมศาสตร์แล้วก็ได้ทำสัญญาไว้จอง 근데 ไว้ 그 사람들은 계약금을 안 돌려준다는 거죠. แต่พวกเขาจะไม่ให้เงินมัดจำคืนครับ 근데 이것은 계약을 했기 때문에 문제가 더 커지는 거라. อันนี้เรื่องนี้พอไปเซ็นสัญญามันก็เลยเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นไปอีกครับ 너무 복잡한 거예요. มันก็เลยเกิดเรื่องซับซ้อนมาก 계약해도 문제고 계약 안 해도 문제고. เซ็นสัญญาก็เป็นปัญหาไม่เซ็นสัญญาก็เป็นปัญหา 자, 우리는 세상에 살다가 보면 이런저런 문제가 우리 주위에 일어날 때 เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกแล้วมีปัญหาโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นกับเรา 하나님을 믿는 사람들은 어떤 마음을 가지고 하나님 앞에 나가야 되는가? ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าต้องมีจิตใจแบบไหนและไปหาพระเจ้าครับ 이걸 생각을 해야 된다는 거죠. ต้องนึกถึงสิ่งนี้ครับ 자, 이제 오늘 제가 왜 이 사무엘상 17장을 읽었느냐면 ในวันนี้ผมได้อ่านในพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอลบทที่17ก็เพราะว่า 사울은 왕이었는데 ซาอูลเป็นกษัตริย์ 블레셋 군대가 쳐들어오니까 และเมื่อทหารฟิลิสเตียบุก 두려움 속에 빠졌어. บุกเข้ามาก็จมอยู่ในความกลัวครับ 그리고 마음이 깊은 절망에 빠져 있는 거라. และจิตใจจมอยู่ในความสิ้นหวังที่ลึกมากครับ 근데 다윗은 แต่อย่างดาวิด 그런 어떤 골리앗과 같은 큰 문제가 있을 때 เมื่อตอนที่มีปัญหาที่ใหญ่มากเหมือนโกลิยัตเข้ามา
다윗은 하나님이 도우실 걸 믿는 믿음으로 골리앗 앞에 나가는 거예요. ดาวิดได้ออกไปหาพระเจ้าด้วยความเชื่อที่ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยครับ 왜 이렇게 똑같은 문제를 당하는데 ทำไมทั้งที่เจอปัญหาที่เหมือนกัน 사울은 두려워만 하고 있는가? ซาอูลถึงกลัวอย่างเดียว 반대로 다윗은 이런 문제를 당했을 때 แต่ตรงกันข้ามเมื่อตอนที่ดาวิดเจอเรื่องแบบนี้ 하나님이 자기를 도우실 걸 믿는 믿음으로 골리앗 앞에 나가는 거예요. ทำไมถึงออกไปหาโกลิยัตด้วยความเชื่อที่พระเจ้าจะทรงช่วยครับ 왜 이렇게 서로 다른 마음을 가지고 있을까? ทำไมทั้งคู่ถึงมีจิตใจที่แตกต่างกันแบบนี้ 똑같은 문제가 있어도 ถึงจะมีปัญหาที่เหมือนกัน 믿음을 가지고 나가는 사람이 있고 จะมีผู้ที่ไปด้วยความเชื่อ 절망에 빠지는 사람도 있는 거예요. และมีผู้ที่จมอยู่ในความสิ้นหวัง 자, 하여튼 제가 이제 오늘 오후에는 이런 부분을 제가 생각을 해봤습니다. ยังไงก็ตามครับในช่วงบ่ายวันนี้ผมก็ได้คิดถึงส่วนเหล่านี้ 사실 사울 왕은요 ความจริงกษัตริย์ซาอูล 어느 날 암몬 족속이 이스라엘 나라를 쳐들어왔을 때 วันหนึ่งครับเมื่อตอนที่พวกชาวอัมโมนบุกมาที่อิสราเอล 사울이 군대를 거느리고 가가지고 ซาอูลได้ยกทัพไป 암몬하고 싸웠는데 ไปสู้กับอัมโมนครับ 승리를 했는 거라. แล้วชนะครับ 하나님이 도우셔서 พระเจ้าทรงช่วย 전쟁에서 승리한 경험도 있어요. แล้วมีประสบการณ์ที่ชนะครับ 또 그 후에 또 어떤 전쟁이 และ 있었느냐면 หลังจากนั้นก็จะมีการสู้รบยังไงอะไรต่อครับ 아말렉이 쳐들어왔을 때 เมื่อตอนที่อามาเลกมาบุก 사울이 군대를 거느리고 가가지고 ตอนนั้นซาอูลก็ได้ยกทัพไป 아말렉을 쳐서 승리를 했는 거라. ไปสู้กับอามาเลกและชนะครับ 두 번이나 전쟁을 해가지고 하나님이 도우시는 걸 경험했어요. ไปสู้รบ2 ครั้งแล้วได้ประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยครับ 하나님이 분명히 사울을 돕는 것을 보여주셨어요. พระเจ้าทรงให้เห็นครับว่าทรงช่วยซาอูลครับ 전쟁에 승리를 한 것을 분명히 경험했어요. ได้ประสบการณ์ชัยชนะในสงคราม 만약에 그때 하나님이 돕지 않았다면 ถ้าณตอนนั้นพระเจ้าไม่ทรงช่วย 암몬 족속 그때 이제 왕이 암몬의 왕 나하스라는 왕이 쳐들어왔는데 ตอนนั้นเนี่ยก็มีเผ่าอัมโมนเนี่ยคือมีกษัตริย์ที่ชื่อว่าลาหัดมาบุกโจมตี 그때 하나님이 사울을 돕지 않았다면 ถ้าตอนนั้นพระเจ้าไม่ได้ช่วยซาอูล 아하스 왕한테 사울이 죽었을 거예요. กษัตริย์ซาอูลคงจะตายกับกษัตริย์อาหัด 근데 그때 นี้ครับ 전쟁에서 하나님이 도와서 사울이 살았잖아요. แต่ตอนนั้นพระเจ้าทรงช่วยและซาอูลก็เลยรอดมาค 그 รับ 후에 아말렉과 전쟁을 และ 했는데 หลังจากนั้นก็สู้รบกับอามาเลก 사울이 이겼어요. ซาอูลก็ชนะครับ 큰 전쟁에서 두 번이나 승리를 했어요. ได้ชนะสงครามใหญ่ทั้ง2 ครั้งครับ 그런 하나님을 경험했단 말이죠. ได้ประสบการณ์ถึงพระเจ้านี้ครับ 근데 이제 블레셋과 전쟁을 하니까 แต่คราวนี้พอสู้รบกับฟิลิสเตีย 두려움에 절망에 빠져 있는 사울입니다. ก็เป็นซาอูลที่จมอยู่ในความกลัวและความสิ้นหวัง 자, 이게 사울의 마음이에요. นี่คือจิตใจของซาอูลครับ 반대로 ตรงกันข้าม 지금 다윗은요. ตอนนี้ดาวิด 전쟁에 나갈 만한 뭐 용무를 가지고 있지는 않았어요. ไม่ได้มีความแก้วกล้าหรอกครับที่จะไปสู้รบในสนามรบ 뭐 이제 덩치가 크다거나 키가 크거나 뭐 장년이 됐다거나 그런 전쟁에 나갈 수 있는 조건이 안 됐단 말이에요. คือไม่ได้มีข้อแม้ที่จะไปในสนามรบได้ครับอย่างเช่นตัวใหญ่หรือตัวสูงหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ 형들은 다 커가지고 힘도 있고 능력이 있어서 전쟁터에 나갔지만 อย่างพวกพี่ๆเนี่ยโตแล้วก็เลยไปสู้รบได้ 근데 다윗은 그때 소년이었기 때문에 แต่ตอนนั้นดาวิดยังเด็กอยู่ครับ 전쟁터에 나갈 나이가 안 됐단 말이에요. ยังไม่ถึงอายุที่จะไปในสนามรบ 아버지가 다윗을 불러가지고 คุณพ่อก็เลยเรียกดาวิดมา 너의 형이 지금 전쟁터에 나갔는데 ตอนนี้พี่ชายเธอไปในสนามร 소식이 บ 없다. แต่ไม่มีข่าวอะไรเล 이 ย 빵을 가지고 가가지고 잘 있는지 확인하고 배고플 텐데 형한테 주고 한번 전쟁터에 갔다 와봐라. ก็เอาขนมปังนี้เนี่ยไปหาพวกพี่แล้วไปดูว่าพวกพี่เนี่ยเป็นยังไงอยู่ดีกันไหม 뭐 전쟁터에 가보니까 แล้วพอลองไปที่สนามรบ 이스라엘 백성들은 막 굴에
숨어가지고 불불불 떨고 있잖아요. พวกชาวอิสราเอลเนี่ยก็อยู่ในถ้ำหรือก็ตัวสั่นกลัวกันหมดครับ 근데 골리앗이 나타나가지고 แล้วโกลิยัตก็ปรากฏตัว 이스라엘 백성들 무시하고 짓밟잖아요. แล้วดูหมิ่นและเหยียบย่ำชาวอิสราเอล 그걸 못 참겠는 거라. ทนสิ่งนี้ไม่ได้ครับ 자기가 나가겠다는 거죠. ดาวิดก็เลยบอกว่าจะออกเอง 뭐? สู้ 네가 전쟁터에 나가? ฮะเธอจะไปสนามรบเนี่ยนะ 형, 그 다윗의 형 엘리압이 야 나도 지금 저 골리앗 앞에 나갈 만한 믿음이 없는데 พี่ของดาวิดเอลียับครับก็ยังขนาดฉันยังไม่มีความเชื่อจะไปสู้เลย 니는 전쟁도 한 번도 안 해가지고 แต่เธอยังไม่เคยสู้รบในสงคราม 뭐 저 골리앗 앞에 나가서 네가 싸운다고? แล้วอะไรนะเธอจะไปสู้กับโกลิยัตนั้นน่ะเหรอ 넌 집에 가서 그냥 양이나 키워. เธอก็แค่กลับบ้านไปเลี้ยงแกะ 빨리 안 가? รีบกลับไป 막 형들은 이 다윗을 집으로 막 보내려고 하잖아요. แล้วพวกพี่เนี่ยพยายามจะส่งดาวิดกลับบ้านครับ 근데 다윗의 마음에는 แต่ว่าในใจของดาวิด 어떤 마음이 있었어요? มีจิตใจอะไรครับ 자 여기 어떤 말이 있느냐면 ในนี้มีคำว่าอะไรครับ 자, 우리 성경 하나 읽겠습니다. จะอ่านในพระคำที่หนึ่งนะครับ 35 4절 5절 6절 읽겠습니다. 17장 34절부터 37절을 다시 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่34ถึงข้อที่37อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดาวิดทูลซาอูลว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดา และเมื่อมีสิงหรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูงข้าพระบาทก็ไล่ตามฆ่ามันและช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมัน ถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาทก็จับหนวดเคราของมันและทุบตีมันจนตาย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงและหมีนั้นมาแล้ว คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง ด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และดาวิดทูลต่อไปว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ่มเท้าของสิงห์และจากขยุ่มเท้าของหมีจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่าจงไปเถิดและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า 다윗이 어느 날 양을 지키고 있었는데 วันหนึ่งดาวิดก็กำลังเฝ้าแกะอยู่ 사자가 나타나가지고 สิงห์ก็ปรากฏตัว 양을 물어서 잡아가잖아요. แล้วจับคาบแกะนั้นไปครับ 그때 ตอนนั้น 다윗은 어떤 마음이었겠어요? ดาวิดจะมีจิตใจแบบไหนครับ 처음부터 막 다윗이 믿음이 있었습니까? ดาวิดมีความเชื่อตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ 만약에 여러분들이 ถ้าสมมติว่าทุกท่าน 양을 지키고 있는데 กำลังเฝ้าแกะอยู่ 사자가 나타났다. แล้วสิงโตโผล่มา 어떻게 할래요? จะทำยังไงครับ 아? 어떻게 할래요? จะทำยังไงครับ 다리야 나 살려라. โอ้ยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 한국말로는 다리야 나 살려라 이렇게 말을 하는데 ภาษาเกาหลีจะพูดว่าขาช่วยฉันด้วย 태국어 말은 어떻게 해요? ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรครับ พูดว่าอะไรดีครับ 다리야 나 살려라 이 말 이해하겠어요? เข้าใจคำว่าขาช่วยฉันด้วยหรือเปล่าครับ 다리가 부러질 만큼 막 달려가는데 คือก็วิ่งไปจนขาจะหักอะไรอย่างนี้ 다리야 부러지지 말고 빨리 달리게 나를 도와줘 이 말이에요. คุณยังไงว่าขาอย่าหักนะให้ช่วยให้ฉันวิ่งได้เร็วๆด้วยเถอะอะไรประมาณ 다리 นี้ครับ 네가 아파가 쩔뚝쩔뚝 그러면 사자가 와서 나 잡아먹으니까 다리야 나 좀 도와줘. เท้าถ้าเธอเจ็บแล้วกระเพกเนี่ยสิงโตก็จะมากินเท้าช่วยขาช่วยเธอช่วยฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ 얼마나 두려웠겠어요. จะรู้สึกกลัวขนาดไหนครับ 처음 사자를 봤을 때 ตอนแรกเลยที่เห็นสิงโต 사자가 자기 양을 잡아먹는 것을 보았을 때 ได้เห็นสิงโตที่มากินแกะของตัวเอง 아마 처음 다윗이 사자가 나타나가지고 자기 양을 잡아먹을 때 และเมื่อตอนที่สิงโตโผล่มาแล้วกินแกะของตัวเองเป็นครั้งแรก 막 다리야 나 살려고 도망갔을 것 같아요. ก็คงจะหนีไปโดยที่เอาขาช่วยฉันด้วยแล้วหนีไปครับ 그래가지고 막 아마 굴에서 숨어가지고 แล้วก็อาจจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ 사자가 이제
돌아가면 그때서야 남은 양들을 끌고 집으로 왔을 것 같아. แล้วพอสิงโตไปค่อยพาแกะที่เหลือกลับบ้าน 근데 또 다음 날 갔는데 แล้ววันถัดไปอีก 또 사자가 나타났어. สิงโตก็โผล่มาอีก 어? 또 잡아가는 거야. แล้วก็จับไปอีก 내가 매일 도망 다녀야 되는가? ฉันต้องหนีอยู่ทุกวันเลยเหรอ 내가 진짜 목자 맞나? ฉันใช่ผู้เลี้ยงแกะจริงเหรอ 내가 왜 이렇게 약해? ทำไมฉันอ่อนแอแบบ 나 왜 นี้ 이렇게 두렵습니까? ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ 하나님 나에게 담대함을 좀 주세요. พระเจ้าให้ความกล้ากับฉันด้วยเถอะ 그래 이번에는 내가 죽는 한이 있어도 저 사자하고 싸워야 되겠다. โอเค ครั้งนี้ต่อให้ฉันตายก็ไปสู้กับสิงโตนี้ดีกว่า 막 돌로 치고 막대기로 치고 막 그러니까 어떻게 사자가 도망갔어요. ก็เลยเอาหินไปขว้างหรือเอาไม้ไปตีแล้วสิงโตก็หนีไปครับ 한숨을 쉬면서 ก็ถอนหายใจ 야 이번에는 내가 어떻게 돌을 던져서 잘 그 사자 대갈통을 맞춰가지고 저 사자가 도망갔는데 อ๋อครั้งนี้เนี่ยได้โยนก้อนหินแล้วไปโดนหัวสิงโตพอดีจนมันหนีไปได้ 아마 우연이었을 거야. อาจจะบังเอิญก็ได้ 또 다음에 또면 어떻게 하지? ถ้าครั้งหน้ามาอีกจะทำยังไงดี 또 두려운 거예요. ก็กลัวอีกครับ 근데 어떨 때는 진짜 사자가 거의 뭐 삼키려고 할 때 และบางทีเมื่อตอนที่สิงโตจะมากินอยู่แล้วครับ 거의 다윗을 물어 삼키려고 할 때 ตอนที่จะมากัดดาวิดครับ 그 사자 입을 꽉 벌리는 힘을 하나님이 주셨는지 พระเจ้าก็ได้ให้กำลังที่จะสามารถที่จะแหวก 거기서 ปากของมัน 하나님이 ได้ 자기를 돕는 걸 봤어요. และได้เห็นพระเจ้าที่ทรงช่วยเขาครับ 자 지금 제가 무슨 얘기를 먼저 하고 싶냐면 ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ 사자 다윗도 두려움이 없었습니까? ดาวิดเองไม่มีความกลัวหรอกครับ 처음 사자가 나타났을 때 ตอนแรกเลยที่สิงโตโผล่มา 도망갔을 거예요. ก็คงจะหนีไป 한 번 두 번 도망 다니다가 보니까 พอหนีไปครั้งสองครั้งเรื่อย 내가 목자라는 직분을 받아가지고 매일 도망 다니는 게 내가 목자 맞나? ๆฉันได้รับหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงแกะ แล้วหนีตลอดแบบนี้เป็นผู้เลี้ยงแกะจริงเหรอ 하나님 이번에는 내가 죽음을 각오하고 사자하고 싸우겠습니다. พระเจ้าครั้งนี้ฉันจะยอมตายและไปสู้กับสิงโต 나를 도움 도와주세요. ช่วยฉันด้วย 그러고 싸웠는데 แล้วไปสู้แบบนี้ 사자를 이기는 거라. ก็ได้เอาชนะสิงโต 나에게 이런 힘이 있었나? ฮะมีกำลังแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันด้วยเหรอ 신기하다. อัศจรรย์มากเลย 다윗은 하나님이 자기를 돕는 것을 본 후에 หลังจากที่ดาวิดได้เห็นพระเจ้าที่ทรงช่วยตัวเขา 다윗의 마음에 ในจิตใจของดาวิด 어떤 마음이 만들어졌어? ได้มีจิตใจอะไรถูกสร้างขึ้นครับ 하나님이 나와 함께 하는구나. พระเจ้าทรงอยู่กับฉัน 하나님이 나를 진짜 돕는구나. และพระเจ้าทรงช่วยฉันจริง 나는 내 힘으로는 사자 못 이길 거라고 두려워서 도망 다녔는데 ๆ ฉันคิดว่าด้วยกำลังของฉันสู้กับสิงโตไม่ได้หรอกแล้วก็หนีมันมาตลอด 하나님이 나에게 힘을 줘가지고 แต่พระเจ้าจะให้กำลังกับฉัน 사자를 이기게 하셨구나. แล้วได้ให้ชนะสิงโต 자, 다윗도 하나님이 도와서 사자 입에서 건지시는 하나님을 경험했어요. ดาวิดเองก็ได้ประสบการณ์ถึงพระเจ้าที่ได้ช่วยเขาออกมาจากปากของสิง 그거하고 สิ่งนี้กับ 암몬 족속들이 พบเผ่าอัมโมน 이스라엘 쳐들어와가지고 บุกอิสราเอล 사람들을 다 죽이는 และ 거라. มาฆ่าคน 그때 사울이 왕이 암몬 나하스하고 싸웠는데 ตอนนั้นซาอูลก็ไปสู้กับเผ่าอัมโมน 하나님이 도와서 พระเจ้าทรงช่วยครับ 승리했어요. แล้วได้ชัยชนะ 그러면 하나님이 도와서 사울도 승리했고 พระเจ้าทรงช่วยแล้วซาอูลก็ชนะ 다윗도 사자하고 싸워가지고 ดาวิดเองก็สู้กับสิง 다윗도 사자를 이겼어요. ดาวิดเองก็ชนะ 똑같이 승리를 했어요. ได้ชนะเหมือนกัน 근데 문제가 뭐냐면 แต่ปัญหาก็คือ 승리한 것을 봤지만 ถึงจะได้เห็นชัยชนะ 사울의 마음에는 แต่จิตใจของซาอูล 하나님이
마음에 없어. ไม่มีพระเจ้าในใจ 어떤 하나님? พระเจ้าแบบไหนครับ 자기를 도우신 하나님이 พระเจ้าที่ได้ช่วยตัวเอง 금방 사라져 버리는 거라. แป๊บเดียวหายไปเลยครับ 도운 것을 보기는 봤는데 ได้เห็นที่ช่วยครับ 에이 우연이었겠지. เฮ้ยคงจะบังเอิญแหละ 승리한 것을 마음에 새겨놓지를 않았는 거예요. ไม่ได้จารึกที่ชัยชนะนี้ไว้ในใจครับ 감사한 마음도 크게 없는 거예요. แล้วไม่ค่อยมีความขอบคุณใหญ่โตในจิตใจด้วยครับ 사실은 어떤 것이 더 컸습니까? แต่ความจริงอะไรใหญ่กว่า 나하스가 와서 이스라엘 백성을 죽이고 ตอนที่อาหัดมาฆ่าชาวอิสราเอล 그때 사울 왕이 나하스하고 전쟁해가지고 แล้วตอนนั้นกษัตริย์ซาอูลก็ไปสู้รบครับ 승리하게 해줬어요. แล้วทำให้กษัตริย์ซาอูลชัยชนะ 그거 하고 สิ่งนั้นกับ 사자가 와서 양을 잡아서 죽이는데 거기서 하나님이 돕는 그 하나님하고 พระเจ้าที่ไปช่วยสู้กับตอนที่ไปสู้กับสิงโต 사자가 양을 잡아먹는데 ตอนที่สิงโตจะไปจับแกะ 거기서 양을 살리신 하나님 พระเจ้าที่ช่วยแกะจากตรงนั้น 뭐가 더 중요합니까? อะไรสำคัญกว่าครับ 양을 살리신 하나님 พระเจ้าที่ช่วยแกะ 이스라엘 백성을 살리신 하나님 หรือว่าพระเจ้าที่ช่วยชาวอิสรา 쉽게 เอล 얘기하면 ไทยพูดยังไง 사울은 사람을 살리는 하나님을 봤어요. ซาอูลได้เห็นพระเจ้าที่ได้ช่วยมนุษย์ครับ 다윗은 양을 살리는 하나님을 봤어요. ดาวิดได้เห็นพระเจ้าที่ช่วยแกะครับ 어떤 것이 더 큰 하나님이에요? พระเจ้าไหนเป็นพระเจ้าที่ใหญ่กว่าครับ 에? 뭐가 더 큰 하나님이에요? พระเจ้าไหนใหญ่กว่าครับ 아담. อาดัม 어? 야, 이 타옥간이래. บอกว่าใหญ่เท่ากันหรอครับ 개 죽인 거하고 사람 죽인 거하고 타옥간이야? สมมติว่าไปฆ่าหมากับฆ่าคนฆ่าเท่ามันเท่ากันใช่ไหมครับ 어? 아담이 저렇게 범죄하니까 그 후손들이 다 범죄해. เพราะว่าอาดัมทำบาปใช่ไหมครับลูกหลานหรือบรรพบุรุษก็คือเป็นคนบาปหมดเลยใช่ไหมครับ 뭐가 더 큰 거예요? อะไรใหญ่กว่าครับ 에? ครับ 사람을 살려준 게 더 커요? 짐승을 살려준 게 커요? ที่ช่วยมนุษย์ใหญ่กว่าหรือช่วยสัตว์ใหญ่กว่าครับ 에? ครับ 뭐가 커요? อะไรใหญ่กว่าครับ 왜 이렇게 크게 해봐래? ทำไมเบาจังเลยครับ 사람을 살려준 게 더 크잖아요. ที่ช่วยมนุษย์ใหญ่กว่าครับ 더 큰 하나님을 경험했지만 ได้ประสบการณ์ถึงพระเจ้าที่ใหญ่กว่า 사울의 마음에 แต่ว่าในใจของซาอูล 그 하나님이 심겨져 있어요? มีพระเจ้านี้ปลูกไว้อยู่ในใจไหมครับ 없어요. ไม่มีครับ 그러나 다윗은 แต่ว่าดาวิด 자기 양을 사자밥이 되었을 때 양을 살리신 하나님 เมื่อตอนที่แกะของตัวเองจะเป็นอาหารของสิงโตแล้วพระเจ้าที่มาช่วยแกะนี้ 그 하나님이 살아 계시는구나. พระเจ้านี้ทรงพระชนอยู่ 지금 นี่ 골리앗이 나를 잡아먹으려고 하는데 ตอนนี้โกลิอาธจะมาจับฉันกิน 양을 살리신 하나님이라면 나도 살리시겠구나. แต่ถ้าเป็นพระเจ้าที่ช่วยแกะก็จะมาช่วยฉันด้วย 자, 여기서 뭐라고 말합니까, 지금? ในนี้กำลังพูดว่าอะไรครับตอนนี้ 자, 여기 37절을 다시 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่37นะครับ 사자의 발톱과 보험의 발톱에 건지셨은즉 나를 이 블레셋 손에서 건지시리라. และดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และจากขยุ้มเท้าของหมีจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ 곰 발톱에서 건지신 하나님이라면 ถ้าเป็นพระเจ้าที่ช่วยจากขยุ้มเท้าของหมี 블레셋 골리앗의 손에서도 나를 건지시겠다. ก็จะช่วยฉันจากคนฟิลิสเตียด้วย 자, 다윗은 어떤 마음이 형성이 됐어요? ดาวิดได้มีจิตใจแบบไหนถูกสร้างขึ้นครับ 하나님이 그때 양을 키울 때 ตอนนั้นที่
ดาวิดเลี้ยงแกะ 사자의 발톱에서 건지신 하나님 พระเจ้าที่ได้ช่วยจากขยุ้มเท้าของ 그 สิง 하나님이 마음에 크게 새겨져 있는 거예요. มีพระเจ้านี้จารึกไว้ในใจเนี่ยใหญ่มากเลยครับ 그게 믿음이 만들어진 거예요. พูดง่ายๆว่าความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ 사울도 믿음이 만들어질 수 있는 기회를 준 거예요. กับซาอูลเองก็ได้ให้โอกาสที่จะให้มีความเชื่อถูกสร้างขึ้นในใจครับ 암몬 왕 나하스 그 손에서 건져 주셨잖아요. ได้ช่วยจากกษัตริย์อาหัดจากอัมโมนครับ 아말렉 그 왕에게서도 건져 주셨잖아요. แล้วก็ได้ช่วยจากคนอามาเลกด้วยครับ 건짐을 받기는 받았는데 ได้รับการช่วยก็จริง 그 하나님이 마음에 없어요. แต่ไม่มีพระจ้านั้นอยู่ในใจ 믿음이 형성이 안 돼 있는 거예요. ไม่ได้มีความเชื่ออยู่ในใจครับ 제가 지금 무슨 얘기를 하려고 여기까지 했습니까? ผมพูดถึงจนถึงตรงนี้เพื่อจะพูดอะไรครับ 우리가 2013년도에 ในปี 2013 방콕대학교에서 하려고 하다 취소돼 가지고 เมื่อตอนที่จะจัดที่มหาลัยกรุงเทพก็ได้ถูกยกเลิก 판마사로 옮기신 하나님 และพระเจ้าที่ย้ายไปที่ธรรมศาสตร์ 그렇게 해서 우리 마음을 키웠잖아요. แล้วก็ได้ขยายจิตใจของเราแบบ 그 นั้นครับ 하나님이 내 마음에 새겨져 있다면 ถ้ามีพระเจ้านี้จารึกไว้ในใจของเรา 이번 일 걱정해야 될 게 있어요, 없어요? งั้นเรื่องครั้งนี้มีอะไรที่จะต้องกังวลไหมครับ 걱정해야 될 필요가 없잖아요. ไม่จำเป็นต้องกังวลครับ 이번에 일도 하나님이 책임져 주실 거 เพราะ 아닙니까? งานครั้งนี้เองพระเจ้าก็จะรับผิดชอบเหมือนกัน 내가 그걸 믿지 못하고 แต่ผมไม่ได้เชื่อ 염려 두려움 속에 빠져 있는 것은 และที่จมอยู่ในความกังวล 내가 사울의 길을 가는 거예요. ผมกำลังไปในทางของซาอูลครับ 이번 일도 도와줄 거라고 믿어요, 안 믿어요? ครั้งนี้เชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยอีกไหมครับ 안 믿으니까 พอไม่เชื่อ 염려하고 두려워하고 낙심하지요. ก็เลยกังวลและกลัวครับ 여기 지금 어떤 말이 있냐면 ในนี้ก็จะมีคำว่า 32절에서 ในข้อที่ 다윗이 사울에게 말합니다. 32 ดาวิดได้พูดกับซาอูลครับ 그를 인하여 사람이 낙심하지 말 것이니라. ได้บอกว่า 여기서 낙심하지 말 거라 그랬어요. (32절) 낙담하지 말 거라 아니라 ในข้อที่ 32 ได้บอกว่าอย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไป 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่าอะไรครับ 절망하고 두려워하고 힘 빠져가지고 막 그렇게 낙담하지 말아라. คืออย่ากลัวอย่าจิตใจฝ่อไปแบบนี้นะ 지금 누가 그렇게 말해요? ตอนนี้ใครกำลังพูดอย่างนี้นะครับ 다윗이 사울 왕에게 그래요. ดาวิดกำลังพูดกับกษัตริย์ซาอูลครับ 사울은 왕이고 ซาอูลเป็นกษัตริย์ 다윗은 소년이에요, 소년. และดาวิดเป็นเด็กครับ 누가 사실은 왕이 다윗에게 말을 해야 되는데 ความจริงกษัตริย์ต้องพูดกับดาวิดครับ 다윗이 사울 왕에게 말하잖아요. แต่ดาวิดพูดกับกษัตริย์ซาอูล 이게 ครับ 뭘 말하는 거예요? นี่กำลังพูดถึงอะไรครับ 사울 당신도 하나님을 경험했는데 ซาอูลคุณเองก็ประสบการณ์ถึงพระเจ้า 하나님이 돕는 걸 경험했는데 ได้ประสบการณ์ที่พระเจ้าทรง 그 ช่วย 하나님 어디 และพระ 갔습니까? เจ้านั้นไปไหน 왜 그 하나님을 ทำไม 버리셨습니까? ถึงทิ้งพระเจ้านั้น 제일 악한 죄가 뭔 줄 압니까? ความบาปที่ชั่วที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ 하나님이 다시 도울 걸 믿지 않는 거라. ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยอีก 나를 도우신 하나님을 쓰레기처럼 그냥 버리는 거예요. ทิ้งพระเจ้าที่ช่วยเราไปเหมือนขยะครับ 제가 하나님을 믿는 믿음으로 나가지 못하고 ผมไม่ได้ออกไปด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้า 염려 근심 속에 빠져 있는 거 และที่จมอยู่ในความกังวล 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 사울의 마음이라. เป็นจิตใจของซาอูลครับ 아니 2013년도에 분명히 방콕 대학교에서 칸바사에서 옮기면서 하나님이 우리와 함께 계셨는데 ในปี 2013 เนี่ยคือตอนที่พระเจ้าทรงทำงานครับจากมกรุงเทพเนี่ยพระเจ้าทรงทำงานในเราครับ 그 하나님이 내 마음에 있으면 ถ้ามีพระเจ้านี้อยู่ในใจของเรา 염려할 필요가 없다 이 말이에요. พูดง่ายๆว่าก็ไม่จำเป็นต้องกังวลครับ 근데 염려한다는 것은 แต่ที่กังวลก็คือ 내가 그 하나님을 쓰레기처럼 버린다는 거죠. คือหมายความว่าเราทิ้งพระเจ้านั้นเหมือนขยะ 그게 진짜 악하고 더러운 마음인데 นั่นคือจิตใจที่ชั่วร้ายและสกปรกมาก 사울은 그 자기가 지금 이렇게 더럽고 악하다는 사실을 못 깨닫는 거죠. แต่ซาอูล
ไม่รู้สึกถึงความชั่วร้ายความสกปรกนี้ครับ 다윗은 곰과 사자의 발톱에서 건지신 하나님이 마음에 있었는 거예요. แต่ดาวิดมีพระเจ้าที่ช่วยจากขยุ้มเท้าของเมย์และสิ่งอยู่ใน 그 ใจ 하나님이 마음에 커져 있으니까 เมื่อพระเจ้านั้นใหญ่ขึ้นในใจ 뭐 골리앗 문제 ปัญหาโกลิอัต 하나님이 또 해결해 주실 거야. พระเจ้าก็จะแก้ปัญหาให้อีก 그걸 믿는 믿음으로 나가는 거예요. ก็ไปด้วยความเชื่อนี้ครับ 자, 여기서 사울은 뭐라고 했냐면 ในนี้ซาอูลได้บอกว่าอะไรครับ 여기 37절 마지막에 사울이 다윗에게 이르되 가라 여호와께서 너와 함께 계시기를 원하노라. ในส่วนสุดท้ายนะครับในนี้ได้บอกในข้อที่37นะครับได้บอกว่าซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่าจงไปเถิดและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า 사울이 말만 ซาอูล 너와 하나님 함께 하기를 바란다. พูดแต่ปากว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับเธอ 사울은 이렇게 말하지만 ซาอูลพูดอย่างนี้ก็จริง 그 하나님을 믿어요? แต่เชื่อในพระเจ้านั้นไหมครับ 믿음이라는 건 뭐예요? ความเชื่อคืออะไรครับ 바라는 것을 실제로 믿는 거예요. คือเชื่อในสิ่งที่หวังไว้ครับ 그게 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 하나님이 널 도울 거야. พระเจ้าจะทรงช่วยเธอ 이렇게 말을 해야 되는데 ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับ 돕기를 원하노라. แต่หวังว่าพระเจ้าจะทรงช่วย 왕와가 아니 그게 자기가 떡그 프라타나예요. คือปรารถนานะครับ 그냥 막연히 바라는 거예요. คือปรารถนาโดยที่มันไม่ได้มีอะไรครับ 근데 다윗은 나와 하나님 함께 할 거라. แต่อย่างดาวิดเนี่ยก็จะมีใจว่าพระเจ้าทรงสถิตกับฉัน 그 믿음을 더해서 나간 거예요. แล้วก็ได้ออกไปด้วยความเชื่อนี้ครับ 믿음이라는 것은 สิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ 하나님이 이렇게 해주실 걸 믿고 나가야 되는데 ต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำอย่างนี้แล้วก็ออกไป 그렇게 해주기를 원한다 하고 뒷걸음질 치고 있어요. แต่พูดว่าพระเจ้าจะทำอย่างนี้แล้วก้าวถอยหลัง 그게 이제 사울의 믿음하고 다윗의 믿음하고 어떤 차이점이죠. นี่คือความ 사울의 마음하고 다윗의 마음하고 어떤 차이점이에요. นี่คือความแตกต่างระหว่างจิตใจของดาวิดและจิตใจของซาอูลครับ 그러니까 사울은 아직 두려움이 그냥 남아 있죠. เพราะฉะนั้นจิตใจของซาอูลก็เลยยังมีความกลัวเหลืออยู่เหมือนเดิม 반대로 ตรงกันข้าม 사울 다윗은 อย่างดาวิด 두려움이 다 사라진 거예요. ความกลัวก็ได้หายไปหมดครับ 똑같이 말을 하는데 ถึงจะพูดเหมือนกัน 마음 깊숙한 곳에 두려움을 가지고 말하는 사람이 있고 แต่จะมีคนที่พูดออกไปด้วยความกลัวที่อยู่ในใจลึก 두려움이 사라진 상태에서 말하는 거. ๆแต่จะมีคนที่พูดด้วยจิตใจที่ความกลัวหายไป 다윗은 두려움이 마음에 사라졌어요. แต่อย่างดาวิดความกลัวได้หายไปแล้วครับ 그러니까 골리앗에 대한 두려움이 하나도 없는 거죠. เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีความกลัวในโกลิอัตเลยครับ 반대로 사울은 ตรงกันข้ามซาอูล 여전히 두려움이 가득한 거예요. ยังมีความกลัวอยู่เหมือนเดิมเต็มไปหมด 믿음이 형성이 됐다는 것은 การที่ความเชื่อได้ถูกสร้างขึ้น 두려움이 다 사라져 있는 상태가 되는 거예요. คืออยู่ในสภาพที่ความกลัวได้หายไปทั้งหมด 근데 사울처럼 말로는 하나님이 함께 하기를 원한다라고 말하는데 แต่เหมือนกับซาอูลพูดว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ด้วย 마음에 แต่ว่าในใจ 두려움이 가득한 거예요. เต็มไปด้วยความกลัว 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 하나님이 마음에 없을 때 เมื่อตอนที่ไม่ได้มีพระเจ้าในใจ 하나님이 나와 함께 한다는 마음이 사라져 버려 있는 거예요. จิตใจที่พระเจ้าทรงอยู่ได้หายไปจากใจครับ 똑같이 도움을 받았지만 ถึงจะได้รับการช่วยเหลือเหมือนกัน 마음에 하나님이 없는 사람이 있고 แต่ก็จะมีผู้ที่ไม่มีพระเจ้าในใจ 마음에 하나님이 있는 사람이 있어요. แล้วก็มีคนที่มีพระเจ้าอยู่ในใจ 똑같이 선물을 줘도 ถึงจะให้ของขวัญเหมือนกัน 에이 이거 나한테 왜 줘? เฮ้ยจะให้อันนี้กับฉันทำไม 별로 감사한 마음이 없는 사람이 있어. แล้วจะมีคนที่ไม่ค่อยมีความขอบคุณ 근데 선물을 받아놓고 감사합니다, 감사합니다. แต่เมื่อรับของขวัญแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ 똑같이 받아놓고 ได้รับเหมือนกัน 감사한 마음을 가지고 있는 사람이 있고 แล้วมีผู้ที่มีความขอบคุณในใจ 감사한 마음이 하나도 없는 사람이 있어요. กับมีผู้ที่ไม่มีความขอบคุณในใจเลย 야 하나님이 내가 진짜 사울처럼 하나님을 믿는 믿음으로 담대히 못 나가고
อ๋อเหมือนกับซาอูลนี้เมื่อตอนที่ผมไม่ได้ออกไปอย่างกล้าหาญ 여전히 형편을 보고 ยังมองสถานการณ์อยู่ 두려워하는 마음을 가질 때가 있는 거죠. และมีตอนที่ยังมีจิตใจที่กลัวอยู่ครับ 진짜 하나님이 이런 악한 마음을 들춰내 보여주시고 พระเจ้าทรงปรากฏให้เห็นจิตใจที่ชั่วร้ายนี้ 내가 이렇게 불성실할 때도 많고 มีตอนที่ผมไม่สัตย์ซื่อแบบนี้ก็ 믿음 เยอะ 없을 때도 많습니다. มีตอนที่ไม่ได้มีความเชื่อก็เยอะครับ 하나님 이런 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงสงสารผมที่เป็นอย่างนี้ด้วยเถอะ 제가 사울과 같은 마음으로 하나님을 섬길 때도 있습니다. มีตอนที่ผมได้ปฏิบัติพระเจ้าเหมือนจิตใจของซาอูลก็มี 하나님 나에게 다윗과 같은 마음으로 이런 일을 할 수 있는 힘을 주시고 믿음을 주십시오. พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้กำลังและให้จิตใจที่เหมือนกับดาวิดด้วยเถอะ 오늘은 제가 그런 마음을 가졌고 기도를 해봤습니다. วันนี้ผมได้มีจิตใจแบบนี้แล้วก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้ครับ 진짜 다윗은 양을 키우면서 เมื่อตอนที่ดาวิดได้เลี้ยงแกะ 목자로 있으면서 และเมื่อตอนที่อยู่เป็นผู้เลี้ยงแกะ 사자와 곰의 발톱에서 건지신 하나님에 대한 믿음이 마음에 만들어져 있는 거예요. ได้มีความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้าที่ช่วยจากหมีและสิงอยู่ในใจครับ 자, 믿음이라는 것은 สิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ 하나님의 마음이 우리 마음을 점령해 들어와 버린 거예요. คือจิตใจของพระเจ้าเนี่ยได้มายึดครองจิตใจของเรานั่นเองครับ 믿음을 가진 사람들은 ผู้ที่มีความเชื่อ 하나님이 내 마음을 쳐들어와 가지고 두려움을 다 쫓아내 주신 거라. พระเจ้าได้บุกเข้ามาในใจของเราแล้วก็ได้ไล่ความกลัวออกไปทั้งหมดครับ 다윗은 목자로 있으면서 그런 하나님을 배웠는 거예요. เมื่อตอนที่ดาวิดอยู่เป็นผู้เลี้ยงแกะได้เรียนรู้จิตใจนี้ครับ 근데 사울은 왕으로 있으니까 แต่ซาอูลพออยู่เป็นกษัตริย์ 그런 하나님을 못 배우는 거라. ก็ไม่ได้เรียนรู้พระเจ้านี้ครับ 아니 그 오랫동안 하나님을 섬겨오면서 ทั้งที่ปฏิบัติพระเจ้ามาเป็น 어떤 เวลานาน 사람들은 มาก 마음이 높아 있기 때문에 แต่เพราะจิตใจของคนบางคนอยู่สูงมาก 믿음을 수없이 가르쳐 줬는데 ถึงจะสอนความเชื่อเยอะแยะมากมาย 마음의 믿음이 형성이 하나도 안 돼 있는 거예요. แต่ไม่ได้มีความเชื่อถูกสร้างขึ้นในใจเลยครับ 그 두려움으로 가득 차 있습니다. ก็เลยมีความกลัวเต็มอยู่ในใจ 왜요? เพราะอะไรครับ 자기가 왕이니까. เพราะตัวเองเป็นกษัตริย์ 하나님을 이겨먹지요. ได้เอาชนะพระเจ้า 근데 사울은 아니 다윗은 แต่อย่างดาวิด 소년이니까 เพราะเป็นเด็ก 하나님이 점령에 들어오니까 เมื่อพระเจ้าบุกเข้ามา 다윗의 마음은 다 죽어버리고 จิตใจของดาวิดก็ตาย 하나님의 마음만 살아 있는 거예요. แล้วเหลือแต่จิตใจของพระเจ้าที่อยู่ในใจครับ 하나님이 다윗의 마음을 점령해 가지고 พระเจ้าได้ยึดครองจิตใจของดาวิด 하나님으로 가득 차 있는 다윗의 마음. และเป็นจิตใจของดาวิดที่เต็มด้วยพระเจ้า 그러니까 두려움이 사라져 있는 거예요. ความกลัวก็เลยหายไปครับ 우리가 이런 일은 저런 일을 하나님이 우리에게 허락하는 것은 สาเหตุที่พระเจ้าอนุญาตเรื่องโน้นเรื่องนี้กับเรา 믿음을 가르쳐 주고 싶은 거예요. เพื่อที่จะสอนความเชื่อครับ 자, 우리가 책망도 받을 때 있고 มีทั้งตอนที่เราได้รับคำตักเตือน 실수도 ก็ 할 또 มี 있는데 มีทั้งตอนที่เราทำความผิดพลาดก็มี 하나님이 우리에게 믿음을 가르쳐 주고 แต่พระเจ้าสอนความ 그 เชื่อกับเรา 하나님을 내 마음에 새겨 주고 싶었던 거예요. แล้วก็อยากจะจารึกพระเจ้านี้ไว้ในใจของเราครับ 야, 그 하나님이 내 마음에 커져가는구나. พระเจ้านี้ก็ใหญ่ขึ้นในใจของเราครับ 이런 일을 하나님이 당케 해서 พระเจ้าได้ให้เจอกับเรื่องแบบ 내 นี้ 마음을 더 키워가고 하나님 내 마음에 하나님으로 가득 찰 수 있는 마음으로 키워가고 พระ 있구나. เจ้ากำลังขยายจิตใจของเราให้เต็มไปด้วยพระเจ้าได้ 그 นี่เอง 하나님이 내 마음에 커지니까 เมื่อพระเจ้านี้ใหญ่ขึ้นในจิตใจของผม 감사한 거예요. ก็รู้สึกขอบคุณครับ 자, 제가 이제 어제 이런 문제를 놓고 เมื่อวานนี้ด้วยปัญหาเหล่านี้ 스태프들하고 삐약 장로님이 찾아왔어요. ก็มีพวกสตาฟและมีผู้ปกครองเปียกได้มาหา 저녁에 한 8시 정도 찾아온 것 같은데 มาหาน่าจะประมาณตอน2 ทุ่มครับ 앞으로 어떻게 할 겁니까? ว่าจะทำยังไงต่อ 어디를 해야 ต้อ 됩니까? งไปจัดที่ไหน JJM을 해야 됩니까? จัดที่ JJ มอ 새로 장소를 해야 됩니까? หรือต้องไปจัดที่ใหม่ 제가 이렇게 이런 생각이 갑자기 들었어요. อยู่ดีๆผมก็มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นครับ 우리가 꼭 저녁 모임을 7시를 해야 된다는 법이 어디가 있나?
มันมีกฎด้วยเหรอว่าต้องจัดช่วงกิจกรรมตอนเย็นตอน6โมงหรือ7โม 사실 ง 목사님이 26일 날 1시 30분에 수완나프 공항에 도착하셔요. ความจริงอาจารย์มาถึงที่สวนภูมิตอนวันที่26ประมาณบ่ายโมงครับ 바이몽 30. บ่ายโมงครึ่ง 그러면 이제 공항에 수속받고 밖에 나오면 30분 정도 걸려요. งั้นกว่าจะออกมาก็จะใช้เวลาประมาณ30นาที 여기 교회까지 온다 해도 3시까지 모셔요. ต่อให้มาถึงที่โบสถ์ก็มาถึงบ่าย3 아니면 호텔까지 간다 해도 3시면 오셔요. หรือต่อให้ไปถึงโรงแรมก็ไปถึงบ่าย3 그러면 4시간 동안 뭐 해야 될 게 없어요. งั้น4ชั่วโมงนั้นทำอะไรไม่มีอะไรจะทำครับ 그럼 어떻게 하지? งั้นจะทำยังไงดี 그러면 차라리 예배를 좀 일찍 드리고 일찍 밥 먹으면 안 돼? งั้นจัดงานเร็วๆแล้วกินข้าวเลยกินข้าวไปเลยไม่ได้เหรอ 목사님이 3시에 도착하면 สมมติว่าอาจารย์มาถึงบ่าย3 그때 목사님 저녁 식사하라고 하면 안 되나? แล้วให้อาจารย์ทานข้าวเย็นเลยไม่ได้เหรอ 그게 가능한 게 뭐냐면 มันเป็นไปได้ก็เพราะว่า 한국 시간으로는 5시예요. ถ้านับเป็นเวลาเกาหลีคือ5โมงเย็นครับ 여기 태국 시간은 3시면 ถ้าเวลาไทย3โมงบ่าย3 한국 시간은 เว 5시니까 ลาเกาหลีคือบ่ายก็คือ5โมงเย็นครับ 목사님이 평상시에 매일 한국에 있을 때 5시 반에 식사하니까 ปกติอาจารย์จะทานข้าวตอน5โมงครึ่งที่เกาหลีอยู่เป็นประจำครับ 식사해도 되는 거라. งั้นช่วงนั้นก็จะกินข้าวได้ครับ 3시나 3시 반에 식사하시고 ถ้าทานข้าวตอนบ่าย3หรือบ่าย3โมงครึ่ง 그러면은 4시 반이나 5시까지는 행사 장소에 거기 갈 수 있는데 งั้นสามารถไปถึงที่จัดงานประมาณ4โมงครึ่งหรือ5โมง 그러면은 5시에 시작한다 해도 งั้นต่อให้เริ่มงาน5โมง 6시 반이면 끝나겠다. งั้นประมาณ6โมงครึ่งคงจะเสร็จงาน 그러면 이제 저녁 모임을 이렇게 갖고 งั้นก็มีช่วงเย็นแบบนี้ 점심밥 아니 학생들도 저녁밥 그때 먹고 แล้วพวกนักเรียนก็กินข้าวเย็นตอนนั้น 7시 반부터 컬처 페스티벌을 하면 안 되겠나? แล้วก็ค่อยจัด culture ตอนนั้นไม่ได้เหรอ 그래도 되겠는 거예요. มันก็จัดได้ครับ 그러면은 그 밖에는 요새 시원하니까 แล้วถ้าเป็นข้างนอกช่วงนี้ตอนนั้นก็จะเย็นส 그 บาย 주차장이 무척 커가지고 แล้วลานจอดรถใหญ่มากเลยครับ 거기서도 할 수 있겠는 거라. แล้วก็สามารถจัดงานได้ครับ 그 생각이 딱 나는 거예요. ก็ได้คิดแบบนี้ครับ 그러면 이렇게 합시다. งั้นทำอย่างนี้ดีกว่า 그럼 다 좋아하는 거예요. ทุกคนก็ชอบครับ 하나님이 어떤 한 지혜를 주니까 เมื่อพระเจ้าให้สติปัญญา 그렇게 복잡했던 게 다 이제 해결이 되는 거예요. ที่มาซับซ้อนเนี่ยมันก็คลี่คลายทั้งหมดเลยครับ 자, 어떤 문제가 어떤 하나의 지혜가 들어오면 เมื่อตอนที่มีสติปัญญาอะไรอย่างหนึ่งเข้ามา 문제가 해결이 될 수도 있어. ปัญหาก็สามารถแก้ปัญหาได้ 우리는 항상 뭐 끝나면은 세계대회 할 때마다 밤이 9시에 끝나는 것만 생각하니까 เพราะว่าทุกครั้งที่เราจัดเวิร์คแคมป์จะคิดว่างานต้องจบประมาณ3 ทุ่มอะไรอย่างนี้ 거기에 딱 정해져 있으니까 뭐 거기다 맞춰가지고 하려니까 힘든데 พอมันหยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยพอจะทำตามนั้นมันก็เลยยากครับ 이번에는 그렇게 안 해도 되겠구나. ครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ 그리고 그 시간에는 왜냐하면 더 좋은 게 뭐냐면 และสิ่งที่มันดียิ่งกว่าก็คือ 한국 대학생들이 250명이 오는 300명 오는데 มีนักศึกษาจากเกาหลีมาประมาณ 그때 250 ถึง 저녁에 300 행사를 대륙별로 해가지고 แล้วก็จัดงานในช่วงเย็นเนี่ยเป็นเหมือนของทวีปแต่ละทวีป 그러면 그때 뭐 대륙별로 한 70명씩 이렇게 한 그룹으로 한국 대학생 70명 있고 태국 대학생들을 같이 이렇게 모임도 형성할 수 있겠구나. แล้วก็สามารถที่จะจัดเหมือนมีตติ้งของแต่ทวีปอย่างเช่นนักศึกษาเกาหลี70 คนแล้วของไทยรวมเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย 야, 이렇게 해도 하면 새로운 길이 열리겠고. ถ้าทำแบบนี้ก็จะมีทางใหม่เปิดขึ้นอีก 자, 이런 것을 내가 혼자 결정할 수 없으니까 แต่สิ่งเหล่านี้ผมไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวคนเดียว 베트남 목사님도 오라고 하고 ก็เลยให้อาจารย์เวียดนามมา 한국 목사님들 세 오시고 แล้วก็มีอาจารย์เกาหลีจากเกาหลีมาอีก3 ท่าน 그래가지고 오후에는 목사님이 전화가 다시 왔어요. แล้วช่วงบ่ายอาจารย์ก็โทรมาอีกครับ 박예진 목사님 전화 왔어요. อาจารย์ภาคกิจินโทรมา 아, 내가 오전에 전화 못 받았는데 미안하다고. ตอนเช้าไม่ได้รับโทรศัพท์ขอโทษด้วย
아이 목사님 내가 미안합니다. 어제 생각이 좀 좁아가지고. อ๋ออาจารย์ครับขอโทษครับว่าเมื่อวานผมคิดสั้นมากเลย 아 오지 말라고 그랬잖아. อ๋อก็บอกว่าไม่ต้องมานี่ 그렇게 말한 거 아니야? อ๋อไม่ได้พูดอย่างนั้นเหรอ 아니 내가 오지 말라고 해서 또 안 옵니까? เมื่อผมพูดไปว่าไม่ต้องมาแล้วจะไม่มาจริงเหรอครับ 아이 어른이 그거 가지고 삐치면 되겠습니까? อ๋อเป็นผู้ใหญ่แล้วแค่นี้งอนเหรอครับ 아, 아무리 내가 실수했다도 그걸 품어주는 게 어른이지. ต่อให้ผมทำความผิดพลาดแต่ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยช่วยอบอ้อมสิครับ 에이, 오십시오. ขอมาเถอะครับ 제발 오십시오. ขอร้องละครับมาเถอะครับ 알았어. โอเค 비행기표 알아볼게. เดี๋ยวจะดูตั๋ว 10분도 안 돼가지고 ไม่ถึง10 นาทีครับ 비행기표 딱 끊어가지고 ซื้อตั๋ว 온다고. แล้วบอกว่าจะมา 그래요. 내가 이모큰, 니모큰, 이모큰입니까? 그거 잘 한 번도 카톡 할 때 쓰지 않은데. แล้วคือจะเรียกว่าอิโมติคอนใช่ไหมครับคือตอนคาคาวผมไม่เคยใช้เลยครับ 근데 오늘 처음으로 한번 써봤어. แต่วันนี้ใช้เป็นครั้งแรกเลยครับ 감사해가 눈물 흘리는 거. ที่เป็นรูปที่ขอบคุณร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับ 그거 해가지고 한번 แล้ 보내봤어요. วลองส่งไปดูครับ 처음으로 한번 보내봤어. เป็นครั้งแรกที่ส่งไปครับ 어린애가 돼가지고 กลายเป็นเหมือนเด็กครับ 하나님이 우리와 함께 계시는데 พระเจ้าทรงอยู่กับเรา 사람 마음도 바꿔주시고 ก็เปลี่ยนทั้งจิตใจของม 학생들 นุษย์ 마음도 바꿔주고 เปลี่ยนทั้งจิตใจของนักศึกษา 우리를 돕는 사람을 또 붙여주시고 แล้วให้คนที่จะช่วยกับเรา 사실 저쪽 JJ몰 제센 뺀물을 달라고 하는 거예요. ความจริงที่ JJ Mall เนี่ยคือให้ราคากับเรามา 780,000 집사님 내가하고 미호 자매가 나한테 와가지고 จิบซันยิมเล็กและซิสเตอร์หมิวมาหาผม 이거 뺀물 깎아달라고 하면 어떨까요? จะไปบอกเขาว่าช่วยลดตรงนี้ 80,000 ดีไหม 뺀물 깎아주나 말하지. จะลดไป 80,000 หรือไม่ลดมันก็เท่านั้นมันก็เท่ากันแหละ 하센 발 안 하면은 우리 않는다고 말해. ไปบอกเขาว่าถ้าไม่ให้เราในราคากับเรา 500,000 เราไม่จัด 벌벌 떨지 마. ไม่ต้องไปกลัว 어떤 일을 할 때가 เมื่อตอนที่ทำอะไรบางอย่าง 우리가 그쪽 편에 서서 얘기를 하려고 하니까 เราจะชอบไปยืนอยู่ฝ่ายตรงข้าม 힘들어요. แล้วจะทำงานก็จะเหนื่อยครับ 아니 그 장소가 그렇게 좋은 것도 아닌데 제쌤 뺀문발을 받으면 어떻게 한다는 거야? สถานที่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่จะรับ 780,000 จะให้ทำยังไง 내가 어제는 그런 생각했어. เมื่อวานผมคิดอย่างนี้ครับ 하센바 해주면 안 하는 게 아니고 C센바 안 해주면 안 한다고 다시 말해. ไม่ใช่ 500,000 หรอกถ้าไม่ให้เรา 400,000 เราไม่จัด 어떤 때는 하나님을 믿는 믿음이 있으면 บางทีเมื่อตอนที่มีจิตใจที่เชื่อในพระเจ้า 담대한 마음이 생기는 거예요. จะเกิดความกล้าครับ 근데 하나님 마음이 없으면 แต่เมื่อไม่มีจิตใจของพระเจ้า 형편에 이제 끌려가야 되는 거라. ก็จะต้องถูกสถานการณ์ลากไปครับ 사울은 하나님이 마음이 없으니까 อย่างซาอูลพอไม่ได้มีพระเจ้าในใจ 두려움에 끌려가는 거예요. ก็จะถูกความกลัวลากไปครับ 근데 다윗은 하나님을 경험하니까 แต่อย่างดาวิดพอได้ประสบการณ์ถึงพระเจ้า 내가 골리앗 앞에 가면 하나님이 나를 승리하게 할 거야. ถ้าเราไปหาโกลิยัตแล้วพระเจ้าจะให้ฉันได้ชัยชนะ 야 그러면은 야 26일 날에는 이 클롱 여기 1, 2 혹에 있던 남독가든 이 덤무엉에 있는 사람들 페스티벌로 다 초청하자. งั้นวันที่26เนี่ยก็ชวนผู้คนที่อาศัยตามแถวลำลูกกาตรงแถวคลองแถวนี้เนี่ยมาที่เฟสติวัลดีกว่า 그리고 27일 날에는 그라시 콘서트로 해가지고 다 초청하자. แล้ววันที่27ก็เชิญมาในคอนเสิร์ตของกราเชนดีกว่า 진짜 거기서 잔치할 수 있는 좋은 장소도 하나님이 주셨는 거예요. แล้วพระเจ้าก็ได้ให้สถานที่ที่ดีมากที่จะสามารถจัดงานเลี้ยงของเราได้ที่นั่นครับ 근데 여기서는 새로운 장소에서는 แต่ถ้าเป็นที่ใหม่ที่นี่ C센 썩문바 해주겠다는. เขาบอกว่าจะให้ในราคา 420,000 ครับ 야, 내가 원하는 대로 다 되는 거예요. มันเป็นไปตามที่ผมต้องการหมดเลยครับ 이 새로운 장소에는 สถานที่ใหม่นี้ JJ몰보다 2배가 더 커요. ใหญ่กว่าที่ JJ Mall 2 เท่าครับ 가격도 배가 싼 거죠. ราคาก็ถูกกว่าเท่าตัวเลยครับ 자, 우리에게 하나님은 더 좋게 하려고 하시는 거지. พระเจ้าอยากจะทำให้เราดีขึ้นครับ 우리를 어렵게 하는 분은 어렵게 하려고 이런 문제를 허락한 건 아니에요. ไม่ได้อนุญาตปัญหาเหล่านี้เพื่อจะให้เรายากลำบากครับ 우리가 어려움을 당해도 ถึงเราจะพบกับความยากลำบาก 하나님이
믿음을 키우실 거라는 믿음을 가지고 또 나가면 แต่เมื่อตอนที่เราก้าวไปด้วยความเชื่อที่ว่าพระเจ้าจะให้ขยายจิตใจของเรามาก 모든 ขึ้น 일을 아름답게 하시는 거예요. พระเจ้าก็จะทำทุกอย่างให้อย่างสวยงาม 근데 우리는 그런 하나님을 믿지 못하고 แต่เรากลับไม่ได้เชื่อในพระเจ้า 형편에 นี้ 빠져 있는 거예요. และจมอยู่ในสถานการณ์ 지금 사울은 하나님을 믿지 않고 ตอนนี้ซาอูลไม่ได้เชื่อในพระเจ้า 형편을 보고 두려움에 빠져 있었습니다. แล้วมองสถานการณ์และจมอยู่ในความกลัว 그러나 다윗은 แต่ดาวิด 하나님을 믿는 믿음으로 달려나가니까 เมื่อไปด้วยความเชื่อในพระเจ้า 하나님이 골리앗을 죽였는 거예요. พระเจ้าก็ได้ฆ่าโกลิยัตให้ครับ 믿음이라는 것은 바라는 것의 실상이에요. ความเชื่อก็คือเชื่อในสิ่งที่เราหวังไว้ครับ 믿음을 더해서 나갈 때 역사하는 거예요. เมื่อตอนที่เราได้ไปด้วยความเชื่อก็จะเกิดการทำงานเกิดขึ้นครับ 그냥 원하기만 한다면은 역사를 안 해요. ถ้าเราต้องการอย่างเดียวไม่เกิดการทำงานครับ 내가 믿음으로 더할 때 실상으로 실제로 나타나는 거예요. เมื่อตอนที่เราไปด้วยความเชื่อมันจะปรากฏออกมาเป็นความจริงครับ 하나님이 우리를 믿음을 더 정확히 가르쳐 주려고 พระเจ้าจะสอนความเชื่อกับเราอย่างชัดเจนมาก 이번 ยิ่งขึ้น 이런 일을 허락했구나. ก็เลยอนุญาตเรื่องนี้กับเรานี่เอง 올해 신년사가 뭡니까? พระคำปีใหม่วันนี้คืออะไรครับ 히브리서 11장 ของ 1절 ปีนี้คืออะไรครับคือฮิบรูบทที่11ข้อที่1 믿음은 바라는 것들의 실상 ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวัง 보이지 ไว้ 않는 것들의 증거 เป็นพยานถึงสิ่งที่มองไม่ 보이지 เห็น 않지만 ถึงจะมองไม่เห็น 하나님이 우리 속에 이렇게 나타날 거를 믿는 거예요. แต่เชื่อว่ามันจะปรากฏแบบนี้อยู่ข้างหน้าเรา 야, 이 클롱 일에서 혹까지에 있는 사람들 อ๋อตั้งแต่คนที่อยู่คลอง1ถึงคลอง6 여기 사람 무척 많이 살거든요. แถวนี้จะมีคนอาศัยอยู่กันเยอะมากครับ 이 남루가에도 무척 많이 살고 แถ 있거든요. วลำลูกกาเองก็มีคนอาศัยอยู่กันเยอะครับ 이 바툼타니에 많은 사람들한테 กับผู้คนมากมายที่ปทุมธานี 우리를 만방에 드러날 수 있는 좋은 기회구나. มันเป็นโอกาสดีที่จะได้ให้ผู้คนรู้จักเรานี่เอง 사실 탐마사회에서 하면은 여기 클롱에 있는 사람 못 가요. ถ้าจัดที่ธรรมศาสตร์นะครับแถวผู้คนที่อาศัยอยู่แถวคลองไปกันไม่ได้ครับ 남루가에 있는 사람 못 가요. แถวลำลูกกาไปกันไม่ได้ 근데 거기서 하면 แต่ถ้าจัดที่นั่น 모든 사람들이 오기 좋은 거라. ทุกคนก็จะมาเดินทางมาได้ 야, 하나님이 진짜 너무 좋은 장소를 허락해 อ๋อ 주셨구나. พระเจ้าได้ให้สถานที่ที่ดีมากกับเรา 하나님이 급하셨는 거예요. พระเจ้าคงจะรีบใจร้อนครับ 한국에서 사실 그라시아스 이 음향 감독 지휘자가 이렇게 오는 건 처음이에요. คือจากเกาหลีอย่างเช่นทีมเครื่องเสียงของกราเชียพวกทีมเวทีแบบนี้มาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาแบบนี้ 하나님이 이 일을 우리보다 더 염려하시기 때문에 เพราะว่าพระเจ้าทรงกังวลงานนี้มากยิ่งกว่าครับ 그런 분들을 다 보내주시는구나. ก็เลยส่งคนเหล่านี้มาให้หมดเลยครับ 야, 진짜 너무 감사한 거예요. รู้สึกมีจิตใจที่ขอบคุณมากเลยครับ 내가 하나님이 없으면 ถ้าผมไม่มีพระเจ้า 그냥 사울처럼 살다가 ผมก็คงจะใช้ชีวิตเหมือนซาอู 두려움 ล 속에 살다가 버려져야 될 사람이라. แล้วเป็นผู้ที่จะต้องใช้ชีวิตในความกลัวและถูกทิ้งไป 그러나 나를 하나님이 다윗처럼 만들려고 แต่พระเจ้าจะทำให้ฉันเป็นเหมือนดาวิด 이런 어려움을 허락해 주셨구나. ก็เลยอนุญาตความยากลำบากแบบนี้นี่เอง 그러면서 감사한 마음이 많았습니다. แล้วก็มีจิตใจที่รู้สึกขอบคุณเยอะมาก 오늘 เลยครับ 제가 이제 이런 일을 저런 일을 다시 이제 다 정리하면서 วันนี้ผมก็เริ่มเรียบเรียงเรื่องโน้นเรื่องนี้ 하나님이 더 우리를 아름답고 크게 해주시겠구나. พระเจ้าจะทำให้เรางดงามและใหญ่มากยิ่งขึ้น 그런 เอง 소망과 믿음을 하나님이 주셨습니다. พระเจ้าก็ได้ให้ความหวังและความเชื่อแบบนี้กับเราครับ 여러분도 함께 기도해 주시고 함께 참여해 주시기 바랍니다. ก็ขอให้ทุกท่านได้อธิษฐานร่วมกันแล้วก็ได้เข้าร่วมกับงานนี้ร่วมกันนะครับ 내일 뭐 저녁에 몇 시에 말씀을 들을지는 모르겠지만 적어도 제가 볼 때는 성투 뭐 8시 반이나 9시 정도 우리가 목사님 말씀을 한번 들으려고 제가 생각하고 있고요. พรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยก็ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะฟังพระคำจากอาจารย์ แต่ยังไม่แน่นอนว่าจะเป็น20:30หรือ3:00นะครับแต่คิดว่าจะมีฟังพระคำจากอาจารย์แน่นอนนะครับ 모레도 구역 예배 없고 여기서 모임을 가질까 생각하고 있고요. แล้ววันศุกร์เองก็จะไม่ได้มีประชุมเขต แต่ว่าจะมาร่วมกันที่นี่นะครับ 토요일 날은 แล้วอย่างวันเสาร์ 그 아프리카 선교사님 모시고 이제 오전에 말씀 한번 듣고 เราก็จะเชิญมิชลีจากแอฟริกามานะครับฟังพระคำช่วงเช้าครั้งหนึ่ง 저녁에도 한번 듣고 และช่วงเย็นครั้งหนึ่ง
두 번 이제 말씀 듣고 จะฟังพระคำสองครั้งแบบ 일요일 นี้ 날도 두 번 말씀 듣고 แล้วฟังพระคำช่วงเย็นอีก2 ครั้ง 아마 월요일 날 정도는 새벽에 말씀 한 번 듣고 แล้วอย่างวันจันทร์อาจจะเป็นช่วงเช้ามืดครับ 하여튼 그렇게 제가 계획하고 있습니다. ยังไงก็ตามผมก็กำลังคิดแบบนี้ 하여튼 นะครับ 내일부터는 손님들이 무지 많이 옵니다. ยังไงก็ตามครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็มีแขกมาที่บ้านเราเยอะครับ 우리를 그렇게 하나님이 이렇게 글로벌 캠프를 더 크게 자세히 세밀하게 준비하기 위해서 많은 분들이 오셔서 우리와 함께 하고 있습니다. ก็มีผู้คนมากมายได้มาเพื่อที่จะมาช่วย Global Camp ของเราอย่างละเอียดมากขึ้นและมาช่วยงานเราแบบนี้ครับ 하여튼 여러분도 함께 기도해 주시기 바랍니다. ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันอธิษฐานด้วยนะครับ 기도 한번 드리고 เดี๋ยว 마치겠습니다. ผมขออธิษฐานแล้วจบนะครับ 하나님 우리가 믿음이 없을 때는 두려움이 마음에 가득합니다. พระเจ้าครับเมื่อตอนที่เราไม่ได้มีความเชื่อก็มีความกลัวเยอะแยะครับ 우리가 이런 일을 처음 당할 때는 염려가 마음이 더 많았습니다. เมื่อตอนที่เราเจอเรื่องแบบนี้ครั้งแรกก็มีความกังวลใหญ่เยอะมากในใจของเรา 새로운 길을 하나님 열고 계시고 แต่พระเจ้าทรงเปิดทางใหม่ให้กับเรา 우리 마음을 더 키우시는 하나님이 있는데 แล้วก็มีพระเจ้าที่กำลังสร้างขยายจิตใจของเรา 그 하나님을 믿지 못했을 때는 แต่เมื่อตอนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านี้ 절망에 빠집니다. ก็จมอยู่ในความสิ้นหวัง 우리가 ครับ 사울처럼 그런 생각 속에 빠져 있을 때가 많습니다. มีหลายครั้งที่เราจมอยู่ในความคิดเหมือนกับซาอูลครับ 거기서 하나님 우리를 건지시고 ขอให้ได้ช่วยเราจากตรงนี้ด้วยเถิดครับ 다윗이 가진 믿음으로 달려갈 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. ทรงโปรดอวยพรให้เราได้วิ่งออกไปด้วยเหมือนกับความเชื่อที่ดาวิดมีครับ 우리가 준비해야 될 게 많은데 มีสิ่งที่เราจะต้องจัดเตรียมเยอะแยะ 이걸 우리 지혜로 할 수 없습니다. แต่เราไม่สามารถทำด้วยสติปัญญาของเราได้ 우리를 돕는 분들을 붙여주시고 ขอทรงโปรดให้คนที่ผู้ช่วยกับเรา 우리와 함께하는 사람들을 복을 주시기를 แล้ว 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรผู้ที่ได้มาช่วยกับเราด้วยเถิดครับ 더욱이 이런 기회에 복음을 듣고 구원을 받을 수 있는 사람을 많이 일으켜 주시기를 แล้ว 바랍니다. ขอพระเจ้าทรงโปรดให้โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้มีผู้คนมากมาย 이번 ได้ฟังข่าวประเสริฐและได้รับการ 학생들이 ชิบ 많이 บา 참석을 하는데 그 학생들을 구원해 주시기를 바랍니다. มีนักเรียนนักศึกษามากมายมาเข้าร่วมก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ให้รอดด้วย 이 นะครับ 바툼단이 이 짱화세에 있는 많은 사람들을 구원해 주시기를 แล้ว 바랍니다. ขอทรงโปรดช่วยผู้คนมากมายที่อยู่ในแถวปทุมธานีแถวนี้ด้วยนะครับ 이 죄악과 절망 속에 있는 사람들이 많습니다. มีผู้คนมากมายที่อยู่ในความสิ้นหวังและความบาป 사람들을 구원해 주시기를 ขอ 바랍니다. พระเจ้าทรงโปรดช่วยคนเหล่านั้นด้วยเถิดครับ 이 세계대회가 한 사람에게 복음을 전하는 목적으로 우리가 하는 건데 เราได้จัดแคมป์แบบนี้เพื่อมีจุดมุ่งหมายที่จะได้เผยแพร่กับคนคนหนึ่ง 하나님이 그런 사람들을 사랑하고 계시는 걸 보고 싶습니다. เราอยากจะเห็นพระเจ้าที่รักคนเหล่านี้ครับ 주님께 부탁을 드립니다. ขอฝากไว้กับพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘.